The Scary สนับสนุนโดยวรัตยาคลินิกใครที่มีปัญหาเรื่องเส้นผมบางเส้นผมหลุดร่วงนะครับสามารถปรึกษาได้ที่วรัตยาคลินิกเพราะว่าเขามีเครื่องโฟโตนาด้วยรวมไปถึงการยกกระชับใบหน้าหรือว่าปัญหาเรื่องสิวสามารถปรึกษาได้นะครับฟรีค่าปรึกษานะครับแล้วก็ราคาเป็นกันเองใครสนใจนะครับวรัตยาคลินิกอยู่ตรงรามอินทรา20นะครับสถานีรถไฟฟ้าไมยราบนะครับสังเกตศูนย์นิสสันไว้อยู่ตรงชั้น3นะครับหรือว่าจะโทรไปสอบถามก่อนก็ได้ที่เบอร์083 624 2644 หรือว่าทาง Facebook นะครับวรัตยาคลินิกครับไปฟังกันครับสวัสดีครับอาจารย์มิมสวัสดีค่ะสวัสดีครับอาจารย์มิมวันนี้1เรื่องครับค่ะนะฮะเอ่แม่ใจสามซ้ำคุณใสใช่ค่ะอ้าวเรื่องราวเป็นยังไงครับอาจารย์มิมค่ะก็ชื่อของทุกคนก็เป็นนามสมมุติทั้งหมดค่ะครับเรื่องนี้เนี่ยถูกเล่าโดยคุณนับดาวอืมซึ่งย้อนกลับไปตอนเด็กๆค่ะตั้งแต่เธอเรียนชั้นประถมเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ของนับดาวอะค่ะก็เลิกกันอืมคนที่เลี้ยงดูเธอมาเนี่ยก็จะเป็นคุณยายครับซึ่งต่อมาค่ะพอคุณยายเสียนับดาวเนี่ยก็เลยย้ายไปอยู่กับคุณพ่ออืมซึ่งคุณพ่อเนี่ยเขาจะไปอยู่ที่เกาะค่ะเพราะว่ามี resort แล้วก็คุณพ่อเนี่ยก็แต่งงานเรียกว่านับดาวเนี่ยก็มีแม่เลี้ยงส่วนตัวพี่ชายค่ะไปอยู่กับคุณแม่จริงอืมๆจนถึงตอนนี้ค่ะนับดาวเนี่ยเรียกว่าถึงแม้ว่าครอบครัวค่ะจะเติบโตมาเป็นยังไงเขาบอกว่าเขามีความสุขดีค่ะครับเพราะว่าคุณยายก็รักไปอยู่กับพ่อแล้วก็แม่เลี้ยงอะก็ดีตอนนี้เนี่ยน้องก็มีหน้าที่การงานที่มั่นคง อืมจนวันหนึ่งค่ะนับดาวได้ไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วก็ได้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งมิมขอตั้งชื่อเขาว่าแชมป์ค่ะแชมครับป์เนี่ยเป็นผู้ชายที่รูปร่างหน้าตาดีนับดาวบอกว่าหน้าเหมือนพระเอกเกาหลีเลยพี่โอ้แล้วพอทั้งคู่ได้คุยกันค่ะอืก็มในที่สุดก็ได้เป็นแฟนซึ่งช่วงแรกเนี่ยทั้งคู่เจอกันทุกเย็นเลย แชมป์เนี่ยเขาก็จะเป็นฝ่ายมาหานับดาวอืที่มแถวคอนโดก็จะมานั่งคุยกันกินข้าวกันจนพอหลังๆเนี่ยน้องก็เริ่มมาสังเกตค่ะว่าเอ๊ะทำไมแฟนเราดูเครียดๆก็เลยได้รู้ว่าบริษัทที่แชมป์เนี่ยทำงานอยู่เขามีการแบบปรับปรุงโครงสร้างค่ะอืมซึ่งแชมป์จะต้องถูกย้ายไปทำงานที่ต่างจังหวัด ครับตอนนั้นเขาก็เลยเครียดค่ะเขาบอกว่าเขาเนี่ยอยากอยู่กับนับดาวอยากเจอกันทุกวันเขาก็เลยบอกว่าเขาคิดอยู่ว่าจะลองหางานที่ใหม่ค่ะอืมแต่ว่ามันก็อาจจะต้องใช้เวลาทีนี้เขายังมีเรื่องที่ต้องสารภาพค่ะเขาเนี่ยกำลังรักษาโรคซึมเศร้าอยู่แต่ตั้งแต่เจอกับนับดาวเขาก็ดีขึ้นจนคุณหมอเนี่ยก็ปรับยาเขาอะให้น้อยลงด้วย อืมแต่คงเป็นเพราะเรื่องงานค่ะ เขาก็เลยบอกว่าตอนเนี้ยเหมือนเขาเริ่มรู้สึกว่าอาการมันเริ่มกลับมา ครับนอนก็ไม่ค่อยหลับเลย ด้วยความเป็นห่วงแฟนค่ะ นับดาวก็เลยบอกกับแชมป์ว่าไม่เป็นไรหรอกแชมป์อะพักรักษาตัวไหมพักเลยอืม2-3เดือนอืมแล้วค่อยหางานใหม่ระหว่างที่พักเนี่ยแชมป์อะย้ายมาอยู่ที่คอนโดกับนับดาวเลยส่วนค่าใช้จ่ายนะไม่เป็นไรเธอจะเป็นคนออกเองทุกอย่าง ครับตอนนั้นแชมป์ก็ปฏิเสธค่ะเขาก็บอกว่าเขาทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกอยู่ๆแบบมันจะมาทำแบบเนี้ยอืมผู้ชายจะมาแบบอยู่บ้านอยู่คอนโดไม่ได้แต่ทีเนี้ยค่ะพอวันต่อๆมาสภาพของแชมป์เนี่ยก็ดูยิ่งแย่ลงเรียกว่าทั้งโทรมแล้วก็ทั้งเศร้าค่ะอืมตัวนับดาวเขาก็เลยยื่นคำขาดว่าให้แชมป์อะมาอยู่กับดาวเถอะคือดาวขอร้อง ครับในที่สุดแชมป์ก็ตกลงค่ะแล้วก็ทำเรื่องลาออกจากบริษัทพร้อมกับหางานใหม่ไปด้วยอืมซึ่งพอแชมป์มาอยู่เนี่ยเขาก็ดูแลนับดาวอย่างดีนะคะทำอาหารทำความสะอาดคอยไปรับไปส่งที่ทำงานครับผ่านมาประมาณ1เดือนค่ะวันนั้นคุณแม่เนี่ยของนับดาวเขาโทรเข้ามาอืมซึ่งแม่เนี่ยก็ได้ยินเสียงผู้ชายค่ะแม่เลยถามว่าลูกอะอยู่กับใคร นับดาวก็เลยบอกเขาว่าหนูอะมีแฟนแล้วนะแม่ครับ
แม่เลยชวนให้พาแฟนมากินข้าวที่บ้านสิ แม่จะได้รู้จักด้วย อ้อ ทีนี้เมื่อถึงเวลานัดค่ะ นับดาวก็พาแชมป์เข้ามาในบ้าน คุณแม่เนี่ยก็นั่งรออยู่ที่โต๊ะอาหารแล้ว ซึ่งบ้านคุณแม่อะค่ะ จะมีป้านวล ป้านวลจะเป็นแม่บ้านที่ส่วนใหญ่อะ แกก็จะมาอยู่ที่บ้านเนี้ยประมาณสัปดาห์ละ 3 วัน อืม เสร็จแล้วแกก็จะกลับบ้าน นับดาวเขาก็แนะนำแชมป์ค่ะว่า เนี่ยคือแฟนของเธอนะ บรรยากาศบนโต๊ะอาหารค่ะ เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ แล้วก็บทสนทนาที่อบอุ่น ครับ แม่เหมือนถูกชะตากับแชมป์อย่างรวดเร็ว อ้อ คุณแม่พูดว่า แชมป์อะหน้าตาเหมือนพี่ชายของนับดาวมากเลย อืม แต่ก็โชคร้ายที่พี่ชายของนับดาวอะ เขาเสียไปแล้ว ครับ ไม่อย่างงั้นน่ะ คงจะได้รู้จักกัน แม่อะคิดถึงพี่เขาตลอดเลย วันเนี้ยแม่ก็เลยมีความสุขมากที่ได้เจอกับแชมป์น่ะลูก อืม คุณแม่ค่ะ เขาก็พูดจบ เขาก็ยื่นมือมากุมมือของแชมป์เบาๆ แล้วแชมป์ก็กุมมือแม่กลับ นับดาวมองภาพตรงหน้าค่ะ เธอบอกว่าเธอรู้สึกสบายใจนะคะที่แม่กับแฟนน่ะเข้ากันได้ดี แล้วก็นับแต่วันนั้นมาค่ะ แชมป์ก็ทำตัวเป็นลูกเขยที่ดี มันจะมีบางครั้งค่ะที่นับดาวติดงาน แชมป์ก็จะอาสาพาแม่ไปทำธุระแทน อืม จนกลายเป็นว่าตอนเนี้ยแชมป์เป็นลูกรักของแม่ไปแล้ว ครับ เย็นวันหนึ่งค่ะ แชมป์ขับรถมารับนับดาวที่ทำงาน แล้วก็บอกว่า แม่อะบอกว่า ให้ชวนนับดาวอะไปกินข้าวที่บ้าน ซึ่งนับดาวเขาก็งงค่ะ ถึงแม้ว่าเวลาเธอติดธุระแล้วจะให้แชมป์เนี่ยไปส่งแม่ แต่ปกติแม่จะโทรหาเธอตลอด อืม แต่ทำไมอันเนี้ยถึงเหมือนโทรไปหาแชมป์เอง พอทั้งคู่ไปถึงบ้านค่ะ นับดาวก็เข้าไปถามเลยว่า ทำไมไม่โทรบอกเธออะ ซึ่งแม่ก็ให้เหตุผลว่า แม่โทรไปแล้วนะ แต่ว่าสายของนับดาวอะ มันเหมือนมันโทรไม่ติด อืม ซึ่งหลังจากที่พวกเขาทานข้าวกันเสร็จค่ะ คุณแม่เนี่ยก็ต้องบอกว่าตั้งแต่คุณยายเสีย คุณแม่เขาก็จะได้พวกมรดกมาเยอะ เพราะฉะนั้นน่ะเขาจะเหงาค่ะ เรียกว่ามีเงิน แต่ก็เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างเหงา อืม แกก็ชวนทั้งคู่อะคุยนู่นนี่ พอรู้ตัวอีกทีอะมันก็เริ่มดึกมากแล้ว แม่เลยบอกว่า ให้แชมป์กับนับดาวอะนอนค้างที่นี่ เพราะพรุ่งเนี้ยเป็นวันหยุด อืม อีกอย่างอะขับรถตอนกลางคืนมันอันตราย ครับ ในคืนนั้นค่ะ นับดาวเนี่ยก็นอนที่ห้องของตัวเอง ส่วนแชมป์เนี่ยเขาก็นอนที่โซฟาข้างล่าง กลางดึกค่ะ นับดาวก็สะดุ้งตื่น เพราะว่าเธอได้ยินเสียงแปลกๆในห้องค่ะ อ้อ มันเป็นเสียง มันเหมือนกับมีคนลากอะ อ้ไรบนพื้นอ ห้องอะค่ะ มันเป็นเสียงที่ พื้นห้องมีพรมนะคะ ค ถ้า รับ สมมุติใครที่เคยเดินพรม แล้วก็เหมือนลากเก้าอี้อะ อืม เป็นเสียงแบบนั้นเลย ๆ อืม มันดังเป็นจังหวะ จนนับดาวค่ะต้องลุกขึ้นมา แล้วก็มองไปรอบห้อง ซึ่งตอนเนี้ยในห้องของเธออะไม่ได้เปิดไฟ ครับ แต่ว่าที่หน้าต่างเนี่ยมันจะมีแสงจากนอกห้องอะค่ะที่ส่องผ่านเข้ามา มันทำให้นับดาวค่ะมองไปเห็นเหมือนเป็นเงาร่างดำๆอยู่ที่มุมห้อง อืม แล้วร่างนั้นน่ะก็ค่อยๆ คลานออกมาจากมุมห้อง ทำให้นับดาวอะถึงเริ่มเห็นชัดๆ ว่ามันคือร่างของผู้หญิงคนหนึ่งค ค่ะ รับ ที่สภาพผมยาวรุงรัง ตัวผอมแห้งเลย ผิวของเธออะมันสีดำคล้ำเหมือนกับถูกไฟไหม้อะอืค่ะ ม ไฟเผาแบบอืนั้นเลย ม ดวงตามันขาวโพลนค่ะ ไม่มีตาดำ ตอนนี้เธอกำลังคลานอยู่ที่พื้น ลักษณะก็คือเหมือนท่อนล่างของเธออะไม่มีค่ะพี่นัท อ้อ ท่อนล่างมันขาดไป อ้อ เธอกำลังใช้ 2 แขนน่ะเหมือนจิกลงที่พื้น แล้วก็พยายามลากตัวเอง เพื่อเข้ามาใกล้นับดาวแบบนี้ค่ะ ครับ พอนับดาวเห็นแบบนั้นค่ะ เธอก็ยกมือขึ้นมาปิดหน้า แล้วก็ร้องกรี๊ดเสียงดังเลย จากนั้นไม่นานค่ะ แชมป์ก็วิ่งขึ้นมา แล้วก็แบบเคาะประตู แล้วก็ตะโกนเลยค่ะว่า "ดาว เป็นอะไร? เกิดอะไรขึ้น?" ตัวนับดาวค่ะก็วิ่งไปเปิดประตู อ้อ พอเปิดออกไปเจอแชมป์เนี่ย เธอก็กอดแชมป์เลยว่า "ผีอะ เธอเห็นผี" ตอนนั้นแชมป์ค่ะเขาก็เดินก้าวเข้าไปในห้อง แต่เขาก็ไม่เห็นใคร
ไม่นานค่ะ คุณแม่เนี่ยก็วิ่งมาเหมือนกัน แล้วก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นลูก ซึ่งนับดาวเนี่ยอยู่ในอาการหวาดกลัว ตัวแชมป์เขาก็เลยพูดบอกแทนค่ะว่า นับดาวอะบอกว่าเห็นผีอยู่ที่มุมห้องครับแม่ อืม ตอนนั้นแม่ก็เปิดไฟเลยค่ะ แล้วก็เข้าไปดู แล้วแม่พูดเลยว่า "บ้านเราอะจะมีผีได้ยังไง? แม่อยู่ที่นี่มาตั้งนาน ดาวน่าจะฝันร้ายหรือเปล่าลูก?" ครับ กลายเป็นว่าตอนนี้ค่ะ ทั้งแม่แล้วก็แชมป์อะเขาไม่เชื่อ เพราะว่าเขาก็รีบมา แต่เขาก็ไม่เห็นอะไรผิดปกติ แต่หลังจากวันนั้นน่ะ นับดาวเนี่ยไม่กล้านอนที่บ้านแม่อีกค่ะ อืม อย่างช่วงมหาลัยเนี่ย ถึงนับดาวจะอยู่กับคุณพ่อ แต่คุณแม่เนี่ยก็จะมีห้องที่รอรับนับดาวเสมอ ซึ่งนับดาวก็ไม่เคยเจอผีนะคะ มีครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรกเลย จากนั้นมาทุกครั้งไม่ว่าจะกินข้าวกับแม่ แล้วมันจะดึกแค่ไหน เธอก็จะชวนแชมป์ค่ะว่า "เรากลับคอนโดกันเถอะ" อืม จนในที่สุดค่ะ แชมป์เขาก็เลยพูดกับดาวว่า แม่อะตอนที่เขาให้ไปส่งซื้อของอะ เขาบอกกับแชมป์ว่า พอดาวมีแชมป์แล้วอะ ดาวลืมแม่อะ อ้ปล่อยให้อ แม่เหงาอยู่บ้านคนเดียว อ้อ ตอนนั้นในที่สุดทั้งคู่ก็เลยตกลงกันว่า อะ เอาอะ ดาวบอกว่า ดาวกลั้นใจแล้วกัน นอนบ้านแม่ก็นอนบ้านแม่ ทีนี้ค่ะเช้าวันต่อมา นับดาวก็โทรไปหาคุณแม่บอกว่า "เดี๋ยววันเนี้ยจะไปกินข้าวด้วย แล้วก็จะนอนค้างที่บ้านแม่" อืม พอทั้งคู่ไปถึงค่ะ แม่ก็วิ่งเข้ามาต้อนรับ แล้วก็พูดว่าแบบ "มาแล้วเหรอลูกแม่" ครับ จากนั้นก็เข้าไปกอดแชมป์ค่ะ ซึ่งนับดาวก็พูดด้วยเสียงที่น้อยใจ แต่ก็เหมือนแซวอะค่ะว่า "กอดแต่ลูกชาย ไม่กอดลูกสาวบ้างเหรอ?" อ้อ ซึ่งแม่ก็พูดว่า "โอ้ ลูกสาวกอดบ่อยแล้ว ไม่ต้องมาน้อยใจเลย" ครับ แล้วทั้ง 3 คนก็เหมือนแบบโอบกัน แล้วก็เดินเข้าไปกินข้าว คืนนั้นค่ะ หลังจากกินข้าวเสร็จ นับดาวเนี่ยเขาก็นั่งเล่นอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่จะขอตัวไปอาบน้ำ ส่วนแชมป์ก็นั่งดูทีวีอยู่กับแม่ที่ห้องนั่งเล่น อืม พออาบน้ำเสร็จค่ะ นับดาวเนี่ยจะลงไปคุยกับคุณแม่ต่อ แต่ระหว่างทางที่เธอกำลังจะเดินลงไปชั้นล่างเนี่ย นับดาวจะต้องผ่านห้องเก่าของพี่ชายค่ะ อืม ตอนนั้นนับดาวบอกว่า มันมีเสียงอะพี่ เหมือนคนกำลังสวดมนต์อยู่ในห้องอะ ครับ เธอก็เลยตั้งใจว่า "เฮ้ย อะไรวะ?" จะเปิดประตูเข้าไปดู แต่ปรากฏประตูมันล็อกค่ะ อ้อ แล้วพอดีกับที่แม่เนี่ยก็เดินขึ้นบันไดมา เลยถามว่า "นับดาวจะทำอะไรลูก?" นับดาวก็เลยเหมือนเดินไปหาแม่ แล้วก็เหมือนกระซิบว่า "ดาวอะได้ยินเสียงคนสวดมนต์อยู่ในห้องอะ" ซึ่งแม่ก็บอกเลยค่ะว่า "โอ๊ย ดาวหูฝาดแล้ว ห้องพี่เขาเนี่ยนะ แล้วห้องเนี้ย คือตั้งแต่พี่เขาไม่อยู่อะ ของเนี่ยเวลาแม่ไม่รู้จะเก็บที่ไหนออะ ้แม่ก็เอาอ ไปเก็บในนั้น อ้ของมันอ อาจจะเยอะ แต่ไม่มีคนแน่นอนลูก" ครับ เสร็จแล้วแม่ก็บอกว่า "นับดาวลงไปอยู่เป็นเพื่อนแชมป์ไป เขารอนานแล้ว ลงไปคุยเป็นเพื่อนเขา" ตอนนั้นหน้าตานับดาวก็ไม่ค่อยเชื่อนะคะ เพราะว่านับดาวรู้สึกว่า เมื่อกี้ได้ยินเสียงสวดมนต์จริง ๆ นะ วันเวลาผ่านไปค่ะ ตัวนับดาวกับแชมป์เนี่ย เขาก็จะมีกิจวัตร คือการมากินข้าวกับแม่สัปดาห์ละ 1 หรือ 2 วัน อืม แล้วก็วันเสาร์เนี่ยก็จะมาค้าง ครับ ต้องขอเล่าก่อนว่า บ้านแม่อะที่เขาบอกว่าของอะมันเยอะ ของเพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ จริง ๆ แล้วพอเดินเข้ามาในบ้านค่ะ ชั้นวางที่วางอยู่ตรงห้องโถงเลย มันจะมีหุ่นค่ะ ลักษณะคล้ายคนตั้งอยู่ แล้วก็มีผ้าสีแดงพันรอบตัวหุ่นเลย ผ้าสีแดงเนี้ยมันจะเนื้อผ้าคล้าย ๆ กับผ้าสามสีค่ะ ที่เราเอาไว้ผูกต้นอืไม้ ม ผูกเสา อืม แบบนั้นเลย อืม โดยที่หัวของหุ่นเนี่ย ก็จะมีคราบน้ำตาเทียนสีแดงด้วย ที่เหมือนโดนหยดไว้ ครับ ซึ่งนับดาวเนี่ยก็เคยเห็นแม่ค่ะว่า แม่จะชอบเอาน้ำแดง แล้วก็พวกหมูดิบ ๆ อะค่ะ ไปวางเอาไว้ตรงหน้าหุ่นตัวนี้ ตอนนั้นน่ะนับดาวสงสัยค่ะ ตั้งแต่ตอนเรียนมหาลัยแล้ว เขาก็ถามว่า "แม่หุ่นนี้คืออะไรอะ?" แม่ก็เลยบอกว่า "อ๋อ นี่มันคือหุ่นพยนต์นะ บูชาไว้เรียกโชคลาภ พวกกิจการหรืออะไรก็ตามมันจะเจริญรุ่งเรือง" อืม ทีนี้ทางบริเวณ
ทางเข้าบ้านค่ะ มันจะมีโต๊ะหมู่บูชาก่อนที่เราจะเดินไปอีกห้องหนึ่ง ครับ ซึ่งโต๊ะหมู่เนี่ยค่ะ มันก็จะประกอบไปด้วยพวกเศียร จะมีตั้งแต่เศียรที่ออกเหมือนฤาษีค่ะ แต่ว่าสีของเศียรเนี่ยคือดำ ดำทั้งหมดเลย อืม แล้วก็มีเศียรที่ลักษณะเหมือนเสือ ครับ กำลังแยกเขี้ยว ก็เป็นสีดำเหมือนกัน อ้อ จากนั้นเนี่ยมันก็จะมีพวกรูปปั้นค่ะ มันจะเป็นรูปปั้นที่ถ้าเกิดเราเคยไปศาล หรือเราไปเห็นคนที่เขาแก้บนน่ะค่ะ มันจะเป็นรูปสัตว์ต่างๆ ช้าง ม้า ควาย ครับ รูปปั้นต่างๆ มีแบบ นับดาวบอกว่ามันหลายสิบอันน่ะพี่ แล้วก็ อืม มันเพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ ในทุก ๆ ปี ครับ ทีนี้ค่ะ แชมป์เนี่ย พอเขาต้องมาค้างที่บ้านเรื่อย ๆ เขาก็เลยถามนับดาวค่ะว่า "ทำไมในบ้านแม่อะถึงมีแต่ของแปลก ๆ มันดูน่ากลัวยังไงไม่รู้" อืม นับดาวก็เลยเล่าให้ฟังค่ะว่า ตอนมหาลัยอะ ตอนที่นับดาวอะเพิ่งเคยมาบ้านเนี้ยครั้งแรกอะ พอเธอเห็นของพวกเนี้ย เธอก็ถามไปค่ะ ตรง ๆ เลยว่า "แม่ไม่กลัวเหรอ เอาของพวกเนี้ยเข้าบ้าน?" ซึ่งแม่ก็บอกว่า "กลัวทำไม ในเมื่อเขาให้ในสิ่งที่เราต้องการ" โอ้โฮ! ซึ่ง ใช่โคอ่ะ ้ แต่เราไม่รู้นะคะ นับดาวไม่รู้ว่ามันคืออะไร อืม อืม วันหนึ่งค่ะ ในขณะที่นับดาวเนี่ยมาถึงบ้านเพื่อจะมาค้างกับแม่ ก็มาเจอค่ะว่า แม่เนี่ยกำลังทำพิธีแปลก ครับ ๆ ตอนนั้นด้วยความที่นับดาว เรียกว่ามหาลัยก็ไม่เด็กแล้วนะคะ เราเริ่มรู้แล้วเนาะว่า สิ่งของเนี้ยมันคืออะไร ตอนนั้นเนี่ยเธอกลับมาแล้วเธอก็เห็นว่า แม่เนี่ยกำลังจุดธูปไหว้สิ่งที่อยู่บนโต๊ะ ซึ่งตอนเนี้ยค่ะ เรียกว่ามันเหมือนเราตั้งโต๊ะบูชา เหมือนวัน เขาเรียกอะไร วันตรุษจีนแบอืบนั้นน่ะค่ะ ม ๆ ๆ ๆ บนโต๊ะจะมีเครื่องเส้นไหว้ ทั้งของดิบ เครื่องใน ครับ ไก่ดิบ แต่ตรุษจีนเราไหว้ของสุกเนาะ ถเราไม่ได้ไหว้ของดิบ ูก ๆ ๆ แล้วก็มีเหล้าขาวด้วย จากนั้นค่ะ แม่ก็หยิบรูปที่มีพี่ท็อปกับแฟนใส่ลงไปในหม้อดิน อืม พี่ท็อปคือพี่ชายของนับดาวค่ะ ครับ ตอนนั้นนับดาวถามแม่ว่า "แม่ทำอะไร?" "แม่กำลังทำพวกคุณไสยมนต์ดำใช่ไหม?" คือเธอถามตรง ๆ เลย เพราะว่าสิ่งที่เห็นมันดูแบบน่ากลัวไปหมด แม่ไม่ตอบค่ะ แต่ตอนนั้นแม่ก็ท่องบทสวดอะไรก็ไม่รู้ เสร็จแล้วก็ไปหยิบชามชามหนึ่งที่มันมีเลือดสด ๆ อะอยู่ในนั้น อื้อฮือ แล้วก็เอามาเทใส่หม้อดิน ครับ นับดาวที่เห็นแบบนั้น น้องทนไม่ไหวค่ะ คือแม่ก็ไม่ตอบ นับดาวก็เลยคว้าหม้อดินนั้นน่ะ แล้วก็ทุ่มลงพื้นเลย อืม เสร็จแล้วอะก็ขวาดของบนโต๊ะพิธีอะหล่นแตกกระจายหมด เรียกว่า เธอไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร เธอแค่คิดว่ามันไม่ดี เพราะฉะนั้นน่ะเราพังโต๊ะพิธีไปเลยค่ะ โอ้ ตอนนั้นคุณแม่ร้องกรี๊ดออกมาเลย แล้วก็ตบเข้าที่หน้าของนับดาว แล้วพูดว่า "มึงทำอะไร มึงรู้ไหมว่ากูกำลังทำอะไรอยู่?" นับดาวได้ยินแบบนั้นตกใจค่ะ เพราะว่าคุณแม่เป็นคนที่น่ารักอะ เป็นคนที่ไม่อืพูดคำหยาบ ม ๆ นี่เป็นครั้งแรกเลย ครับ แต่นับดาวเขาก็ไม่ยอม เขาก็เลยเถียงค่ะว่า "แล้วแม่ทำอะไรอะ แม่ก็บอกมาสิเว้ย แล้วรูปพวกเนี้ยมันคืออะไร?" เพราะว่าเขาเห็นรูปพี่ชายกับแฟนค่ะ เขาก็เลยรู้สึกกลัวว่าแม่จะเทเลือดลงไปในนั้นได้ยังไง คุณแม่อะเขาบอกว่า "มึงเป็นแค่ลูกอะ มึงอย่ามาเสือก" โอ้โฮ! ซึ่งวันนั้นน่ะมันจบไปแค่นั้นนะคะ แต่จากนั้นไม่นาน พี่ท็อปก็เสียค่ะ แม่อะมาคุยกับนับดาวว่า จริง ๆ แล้วอะ ดวงชะตาของท็อปอะ เขาจะต้องตายเพราะผู้หญิง ตอนนั้นน่ะแม่พยายามคุย พยายามห้ามท็อปแล้วว่า "ขอให้พ้นเบญจเพสไปก่อนลูก แล้วถึงมีแฟนได้ไหม?" แต่พี่ชายอะ เขาไม่เชื่อแม่ พิธีวันนั้นน่ะ จริง ๆ มันคือการช่วยต่อชีวิตพี่เขาเอาไว้นะ อืพอนับดาวม ได้ยินแบบนั้น นับดาวรู้สึกผิดเลยนะคะว่า "อ้าว แล้วที่เธอเป็นคนทำลายพิธีเนี้ย เพราะเธอหรือเปล่า พี่ท็อปอะถึงจากเราไปแบบนี้?" ครับ ซึ่งตอนเจอแชมป์ค่ะ นับดาวตกใจมาก
เพราะแชมป์อะก็หน้าคล้ายพี่ชายของเธอจริง ๆ ด้วย อืม ตั้งแต่ตอนนั้นมา นับดาวก็เลยตั้งปณิธานกับตัวเองว่า จะขอทำหน้าที่ของลูกให้ดีที่สุด ไม่ว่าแม่จะอยากได้อะไรหรืออยากทำอะไรอะ นับดาวจะไม่ขัด จะไม่ถาม แล้วก็จะไม่ค้านค่ะ ครับ หลังจากนั้นก็ผ่านไปประมาณ 2 สัปดาห์ค่ะ นับดาวเนี่ย ตอนนั้นน้องติดทำพรอเจกต์ เลยทำให้ไม่มีเวลาไปกินข้าวที่ อื บ้านกับ ม แม่ อืม พอมีวันว่างช่วงเย็น นับดาวเนี่ยก็เลยคิดว่า เฮ้ย เราต้องไปหาแม่หน่อย เพราะว่าเดี๋ยวแม่อะจะเหงา น้องเลยชวนแชมป์ค่ะ บอกว่าไปกินข้าวกับแม่กัน ครับ พอไปถึงค่ะ ทันทีที่ดาวเห็นหน้าแม่ เธอประหลาดใจมาก เพราะแม่ดูสวยขึ้นแบบผิดหูผิดตาเลย อืม ครั้งล่าสุดที่เจอกันเมื่อประมาณ 2 อาทิตย์ก่อน แม่ยังมีแบบริ้วรอยบนใบหน้า ผิวก็หมองคล้ำค่ะ แม่ไม่แต่งหน้าเลย ปากครับ ซีด แห้งแตก แต่วันเนี้ยแม่ดูอ่อนเยาว์ขึ้น เออ ผิวสดใส เออ ใบหน้าเต่งตึง ดวงตาเป็นประกาย มีเสน่ห์ ปากแดงระเรื่อ นับดาวบอกว่าแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองอะค่ะ จนเธอต้องแซวอะว่า "แม่ไปทำอะไรมาเนี่ย? สวยขึ้นมาก ๆ" ตอนนั้นแม่ก็ยิ้มค่ะ แม่ก็บอกว่า แม่แค่กลับมาดูแลตัวเองอะ เพราะว่าตั้งแต่ที่พี่ท็อปไม่อยู่อะ แม่ก็ไม่ได้สนใจตัวเองเลย ครตับ อนนั้นนับดาวก็เข้าไปกอดแม่ค่ะ แล้วก็บอกว่า นับดีใจนะคะที่แม่อะมีความสุข ทำเอาแชมป์ที่ยืนมองอยู่อะค่ะ เขาก็อมยิ้มไปด้วย อืม ซึ่งตัวนับดาวเองอะก็บอกว่า ในขณะที่แม่อะดูแลตัวเอง แล้วก็ดูสวยขึ้น เด็กขึ้น ตอนที่ส่องกระจกอะ นับดาวรู้สึกได้เลยว่า จริง ๆ เธอก็ควรจะกลับมาดูแลตัวเองนะ เพราะนับดาวตอนเนี้ยค่ะ เธอน่าจะทำงานหนักด้วย ดูโทรม แล้วก็ผอมลงมาก ๆ ครับ จากนั้นค่ะ ทั้ง 3 เนี่ยก็กินข้าวกัน พอกินเสร็จ แม่ก็จะลุกไปเอาของหวานที่อยู่ในครัวมาให้ ตอนนั้นนับดาวเนี่ยก็มองตามแม่ไป ก็เห็นค่ะว่า เหมือนมีเงาดำ ๆ ค่ะ ร่างคล้ายคนเลย กำลังเดินตามหลังแม่อยู่ อืม ซึ่งตอนนั้นน่ะ นับดาวคิดว่า เฮ้ย เราแบบเหมือนตาพร่าหรือเปล่า? เพราอืะว่าเราม ทำงานมาหนัก ก็เลยสะกิดแฟนค่ะว่า "แชมป์ดูหน่อยสิ เห็นเหมือนกันไหม? ครับ มันมีเงาดำ ๆ อะเดินตามหลังแม่นะ" ทีนี้แชมป์เขาก็มองค่ะ แล้วเขาก็บอกว่า "เขาไม่เห็นอะไรเลยนะ" ทีนี้พอหลังจากวันนั้นค่ะ วันเวลาผ่านไป ซึ่งปกติเนี่ยแชมป์เขาจะไปรับไปส่งนับดาวเนาะ แต่ช่วงเนี้ยแชมป์เขามีออกไปคุยงานกับอืเพื่อน เพราะม เขาคิดว่า เขาจะทำธุรกิจกับเพื่อนดีกว่า คงไม่ได้เข้าไปเป็นพนักงานบริษัทแล้ว ครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยแชมป์ก็ซื้อบิ๊กไบค์ค่ะ เพราะจะได้ไปไหนมาไหนสะดวก ส่วนนับดาวเนี่ยเขาก็เลยต้องขับรถไปทำงานเอง ซึ่งช่วงหลัง ๆ มาแชมป์ก็กลับคอนโดค่อนข้างดึกค่ะ ตอนนั้นนับดาวก็ถามค่ะว่า "ทำไมกลับดึกจัง?" แชมป์ก็จะให้เหตุผลว่า ก็เขาต้องไปแฮงเอาต์อะ คนมันจะทำธุรกิจอะ บางทีการคุยกันตอนที่แบบกินเหล้าไปด้วย หรือปาร์ตีไปด้วย มันจะคุยกันง่าย อืม แต่ทีเนี้ยค่ะ พอหลาย ๆ คืนติดกัน นับดาวบอกว่า "หนูได้ยินแบบ หนูได้กลิ่นค่ะ ได้กลิ่น กลิ่นน้ำหอมผู้หญิง ออกมาจากตัวของแชมป์" ครับ ตอนนั้นเนี่ยนับดาวก็เลยถามเขาว่า "วันเนี้ยไปคุยกับใคร?" คือเธออะไม่ได้คิดนะคะว่า แชมป์จะมีใคร แต่แค่คิดว่า มันอาจจะไปอยู่ แล้วผู้หญิงอาจจะฉีดน้ำหอมแบบฟุ้งมาก อืๆ ค่ะ ก็เลยม กลิ่นติดมา อืม แต่พอถามแบบนั้นปุ๊บ แชมป์ก็ตอบกลับมาเลยว่า "เธอไม่ไว้ใจเขาใช่ไหม?" สุดท้ายจบที่ทะเลาะกัน จากนั้นแชมป์ก็ออกจากห้องไป เรียกว่าก็ปล่อยให้นับดาวเครียดร้องไห้ก็ร้องไปค่ะ แชมป์ก็เหมือนไปค้างกับเพื่อน จากนั้นวันต่อมาเขาก็กลับมาคุย กลับมาเคลียร์ค่ะว่า เขาอะรักเธอคนเดียวนะ อืม แต่ว่าเขาอยากจะเว้นระยะห่างเพื่อให้นับดาวอะได้คิด เพราะว่าถ้าเราอยู่ด้วยกันน่ะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นพาลไปทะเลาะเรื่องอื่น ครับ แต่หลังจากนั้นน่ะค่ะ นับดาวบอกว่า มันเริ่มรู้สึกแปลก เพราะว่าเวลาที่แชมป์แบบมีแบบเหมือน LINE หรือมีแบบ
อะไรเด้งข้อความขึ้นมา เขามักจะแบบเหมือนรีบหยิบ ก็คือจะไม่ได้ปล่อยวางโทรศัพท์แบบทั่วไป เหมือนมีความลับ เหมือนแอบทำอะไรสักอย่าง จนวันหนึ่งค่ะ แชมป์เขาก็บอกนับดาวว่า เขาขอเงินหน่อย เพราะว่าเขาจะต้องแบบเอาไปโชว์ spirit อะค่ะ เลี้ยงเพื่อนบ้าง เวลาที่ไปกินกันเนี่ย มันจะต้องมีแบบผลัดกันเลี้ยงบ้าง ครับ ซึ่งตัวนับดาวเองอะค่ะ ช่วงหลังๆอะมันมีการทะเลาะกันด้วย กลับบ้านดึกด้วย นับดาวก็เลยพูดว่า ให้แชมป์อะไปหางานทำได้แล้วนะ เพราะว่าแชมป์มาอยู่อย่างเงี้ย มันก็นานแล้ว ตอนนั้นน่ะ แชมป์ระเบิดอารมณ์ใส่นับดาวเลยค่ะ เขาบอกว่า "เงินแค่เนี้ย ทำไมต้องห่วงด้วย? เขาอะมาอยู่ด้วยอะ ทำอะไรให้เธอตั้งเยอะแยะ อื้อฮือ เขาควรจะได้ค่าตอบแทนบ้างสิ" อืม ตอนนั้นน่ะ นับดาวก็โมโหค่ะ ก็เลยพูดเลยว่า "แชมป์จะใช้ชีวิตแบบเกาะดาวไปเรื่อย ๆ แบบเนี้ยเหรอ?" โอ้ ตอนนั้น อืม เขาโกรธค่ะ ครับ เขาก็เลยพุ่งเข้ามา แล้วก็แบบเหมือนจับต้นแขน 2 ข้างของดาว แล้วก็บอกว่า "ขอเงินแค่เนี้ย ต้องด่ากันขนาดนี้เลยเหรอวะ?" ตอนนั้นแชมป์พอพูดจบ เขาเหมือนเหวี่ยงนับดาวอะค่ะ ลงไปที่พื้น จนหัวของนับดาวอะ มันไปกระแทกกับขอบโต๊ะ โอ้ ซึ่งโชคดีค่ะที่แบบมันไม่ได้แตกเนาะ แต่ก็รู้อะว่ามันกระแทกแรง อืม แต่แทนที่แชมป์จะแบบขอโทษหรือมาทำอะไร เขาทำเหมือนเดิมค่ะ ก็คือเขาออกไปข้างนอกเลย คือทิ้งให้นับดาวเนี่ยอยู่ห้องคนเดียว อืม จากนั้นค่ะ นับดาวเนี่ย เขาก็รอแชมป์กลับมานะคะ แต่แชมป์ก็ไม่กลับมา ครับ ไม่ติดต่อด้วย ตอนนั้นน่ะ นับดาวบอกว่า "มันเครียดมากพี่ มันไม่อยากทำงานเลยด้วย คือมันอยากจะรอแต่แชมป์อย่างเดียวอะ มันกระวนกระวาย" ซึ่งช่วงนั้นเนี่ย พอนับดาวไม่ได้ไปหาแม่อะค่ะ มาประมาณสัปดาห์หนึ่ง แม่ก็เป็นห่วง พอแม่โทรหาค่ะว่า "เป็นอะไรหรือเปล่า? ทำไมถึงไม่มาหาแม่เลย?" พอนับดาวแค่ได้ยินเสียงคุณแม่อะค่ะ เธอก็ร้องไห้ออกมาเสียงดังเลย จนในที่สุดอะ นับดาวก็เลย ขับรถไปหาคุณแม่ เพราะว่าเหมือนเขาพูดไม่ออก แม่ก็ถามเขาว่า "เป็นอะไร? ใครทำลูกแม่?" พอไปถึง แม่ก็ยืนรออยู่หน้าบ้านเลยค่ะ น้องอะก็เลยวิ่งเข้าไปกอด แล้วก็ร้องไห้ ในที่สุดนับดาวก็เล่าให้ฟังค่ะว่า ที่ประมาณเนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมา ครับ วันนั้นเธอทะเลาะกับแชมป์ แล้วก็กลายเป็นว่า เขาไม่กลับมาที่ห้องเลย ไม่รู้ด้วยว่าเขาหายไปไหน แต่ตอนที่แม่รู้ว่าแชมป์อะทำร้ายร่างกาย ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่การแบบตบหรืออะไรอะค่ะ แต่สำหรับคุณแม่อะ เขาบอกว่าเนี่ยมันคือการทำร้ายร่างกายนะ อืม แม่โกรธมาก แล้วแม่ก็บอกว่า ให้นับดาวอะเลิกกับแชมป์เสีย เพราะว่าลูกแม่อะไม่ใช่ใครอะจะมาทำร้ายได้แบบนี้ ซึ่งพอแม่อะค่ะพูดแบบหนักแน่นจริงจังอะเนาะ นับดาวก็สายหน้า แล้วก็บอกว่า "เธอเลิกกับแชมป์ไม่ได้อะ เพราะเธอรักเขาอะ" ซึ่งตอนนั้นแม่ก็ไม่ได้พูดเหมือนกดดันอะไรต่อนะคะ อืม แม่ก็แค่ดึงลูกเนี่ยเอามากอดเพื่อปลอบใจ ครับ ตั้งแต่นั้นมาค่ะ นับดาวไม่สามารถที่จะติดต่อแชมป์ได้เลย อืม เรียกว่าเธอได้แต่คิดถึง แล้วก็ร้องไห้อยู่แบบนั้น แล้วในเวลานอนค่ะ นับดาวก็มักจะฝันถึงแชมป์อะแทบทุกคืน อืม ซึ่งในฝันน่ะ มันจะเป็นฝันที่แชมป์อะเขามาบอกค่ะว่า "แชมป์รักดาวนะ แชมป์รักดาวนะ" โอ้ ในทุกเช้า นับดาวจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับรอยเหมือนจ้ำแดง ๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบแขนหรือว่าตรงขา ซึ่งในคืนหนึ่งค่ะ ตอนนั้นนับดาวเนี่ยหลับไป คือจริง ๆ อะน้องไม่ได้นอนแบบปกติค่ะ น้องอะร้องไห้จนนอนหลับไปอะ แต่คืนนั้นน่ะ เธอฝันต่างจากคืนอื่นเลย คือนับดาวนอนอยู่บนเตียง แสงในห้องอะมันค่อนข้างแบบเป็นแสงที่มันสลัว จากนั้นเนี่ยแชมป์ก็เปิดประตูห้องเข้ามา ตอนนั้นนับดาวดีใจมากเลยอืม ที่แชมป์กลับมา ครับ เธอก็ลุกจากเตียงแล้วก็ไปกอดเขา แต่ปรากฏว่าแชมป์อะยืนนิ่ง ๆ ค่ะ พอนับดาวเนี่ยเงยหน้าขึ้นไปมอง ภาพที่เธอเห็นก็คือ เห็นว่าแชมป์อะใบหน้าขาวซีด
ริมฝีปากอะม่วงเลย เออ มันเหมือนศพอะค่ะ เออ แล้วที่ดวงตาของเขาอะมันกวงโบเลย ไม่มีตาขาว ตอนเนี้ยแชมป์ยิ้มอยู่นะคะ ซึ่งรอยยิ้มเขาอะมันก็แบบฉีกกว้างจนผิดรูป จากนั้นเขาก็พูดกับนับดาวว่า "แชมป์รักดาวนะ ค แล้วรับ ดาวล่ะ รักแชมป์ไหม?" อืม ตอนนั้นเธอสะดุ้งตื่น มันกลัว ตกใจด้วย จนมือไม้สั่นไปหมด ในที่สุดนับวันน่ะ อาการของนับดาวอะมันเริ่มแย่ลง เธอรู้นะว่าตัวเองอะสภาพมันโทรมแบบดูไม่ได้ เพราะว่าทั้งลูกน้องที่ทำงาน แล้วก็หัวหน้า ทุกคนบอกเลยว่า "นับดาวควรไปพักนะ หรือไม่อะไปโรงพยาบาลดีไหม?" เพราะสภาพตอนเนี้ยมันเหมือนคนป่วยค่ะ จนมีอยู่วันหนึ่ง คุณพ่ออะค่ะโทรหานับดาว เพราะว่านับดาวเนี่ยปกติเนี่ยจะคุยกับคุณพ่ออย่างน้อยเดือนละแบบ 2-3 ครั้งอืค่ะ เพราะม ว่าคุณพ่อเนี่ยต้องดูแล resort ตอนนั้นนับดาวไม่ได้คุยกับคุณพ่อมาประมาณเดือนกว่า พ่อก็เลยโทรมา เสร็จพอลูกรับสาย นับดาวไม่ตอบ เหมือนกับว่ารับแล้วก็แบบเงียบอะเอค่ะ อ คุณพ่อก็ถามเขาว่า "เกิดอะไรขึ้นลูก? นี่นับดาวหรือเปล่า? คุยกับพ่อได้นะ" ตอนนั้นเธอพอพูดออกมาคำแรก เธอก็พูดว่าแบบ "เขาทิ้งหนูไปแล้วพ่อ เขาทิ้งหนูไปแล้ว" อืม ซึ่งจริงๆนับดาวอะค่ะ เล่าให้พ่อฟังว่ามีแฟนนะ แต่ว่าเพราะว่าพ่อเนี่ยยังอยู่ที่เกาะ คือยังไม่ได้ขึ้นฝั่งมา เลยทำให้ไม่มีโอกาสที่จะคุยกัน จากนั้นนับดาวก็ โอ้ ร้องไห้อย่างหนักเลย จนคุณพ่อเนี่ยก็บอกว่า "ตอนเนี้ยพ่ออะอยู่บนฝั่งแล้ว เดี๋ยวพรุ่งเนี้ยพ่อจะไปหา" ซึ่งจริงๆ แล้วอะค่ะ ในตอนที่คุณยายเสีย อย่างที่บอกว่านับดาวจะอยู่กับพ่อแล้วก็แม่เลี้ยง ส่วนพี่ท็อปเนี่ยไปอยู่กับคุณแม่ จริงๆ แล้วพ่อกับแม่เลี้ยงอะค่ะ เขาจะขึ้นฝั่งอะปีละไม่กี่ครั้งเท่านั้น อืม ในวันต่อมาค่ะ พอพ่อมาถึงเนี่ย เธอก็วิ่งเข้าไปกอดพ่อ ตอนนั้นคุณพ่อมองดูลูกสาวอยู่แบบพักใหญ่เลย แล้วก็ถามว่า "มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ? มันมีเรื่องอื่นอีกไหม? นอกจากเรื่องที่เลิกกับแฟนเนี่ย" อืม ตอนนั้นนับดาวเลยบอกว่า "มันไม่มีเรื่องอื่นเลย คือแค่เธอทะเลาะกับแฟนน่ะ แล้วมันไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไร" คุณพ่อก็เลยบอกว่า "นับดาวตั้งสติให้ดีนะลูก ครับ ค่อยๆ คิด ค่อยๆ พูด" แต่ไม่ว่าคุณพ่อจะพูดอะไร ในที่สุดนับดาวก็จะพูดวกกลับมาว่า "แชมป์อะดียังไง? เธอเลิกกับแชมป์ไม่ได้ เธอรักแชมป์แค่ไหน?" จนตอนนั้นคุณพ่อต้องบอกให้นับดาวหยุด หยุดพูด พ่อพูดว่า "ดาวรู้ตัวไหม? ดาวเพิ่งพูดเรื่องเนี้ยไปเมื่อกี้นี้เองนะ" อืม นับดาวงงค่ะ เธอก็เถียงพ่อว่า "เธอยังไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเลยนะ เรื่องที่แชมป์อะ นี่ไงเขาอุตส่าห์ไปรับเธอ" โอ้โฮ เถียงคุณพ่อ จากลูกที่เศร้า สักพักโมโห เถียง แล้วก็กลับมาเศร้าใหม่ค่ะ ครับ ตอนนั้นแม่เลี้ยงก็นั่งฟังอยู่ ก็เลยเดินมา เพราะรู้สึกว่าพ่อกับลูกเนี่ยไม่ได้แล้ว เขาต้องเข้ามาเคลียร์แล้ว แม่เลี้ยงก็เดินมาบอกว่า "เดี๋ยวเรา3คนน่ะไม่ได้ไปทำบุญด้วยกันนานแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งเนี้ยเราไปทำบุญด้วยกันไหม? ถือว่า พอทำบุญเสร็จแล้วเดี๋ยวเราข้ามกลับไปเกาะด้วยกัน ไปอยู่ resort สัก 2-3 วันไหม? ดาวจะได้สบายใจขึ้น" อืม ตอนนั้นน่ะค่ะ ต้องบอกว่าถึงเธอจะเป็นแม่เลี้ยง แต่ก็เป็นคนดีมาก ๆ ครคืับ อดีกับนับดาว นับดาวก็เลยบอกว่า "ได้ เธอก็คิดว่าดีเหมือนกัน เพราะตอนเนี้ยสมองเธอมันแบบมันตื้อไปหมอืด ม ไม่ว่าจะคิดอะไรอะ มันคิดได้อย่างเดียว คือคิดถึงแชมป์ค่ะ มันครนึับ กถึงเรื่องอื่นไม่ออกเลย" ซึ่งการไปอยู่บ้านพ่อเนี่ย นับดาวก็ไม่ได้บอกแม่นะคะ ต้องบอกว่าพ่อกับแม่อะจริง ๆ เขาก็ไม่คุยกัน เรียกว่าตั้งแต่เลิกกันน่ะก็ไม่ลงรอยกันเท่าไร ในคืนนั้นค่ะ นับดาวก็เลยเก็บของแล้วก็ไปนอนที่บ้านเดิม ก็คือบ้านคุณพ่อเนี่ยแหละ พอคืนนั้นนับดาวหลับไป นับดาวก็ฝันค่ะว่ามันมีเงาดำมาจับแขน มาจับขาเธอไว้ ให้อยู่กับเตียง อืม ตอนนั้นนับดาวพยายามดิ้น แต่มันก็ไม่เป็นผลค่ะ แต่จากนั้นเนี่ยมันก็มีมือดำ ๆ มันเอื้อม
ขึ้นมาแล้วก็ปิดที่จมูกของนับดาว จนเธอเริ่มหายใจไม่ออก ครับ และในที่สุดก็สะดุ้งตื่น อืม พอนับดาวตื่นอะค่ะ เธอก็ลักษณะเหมือนต้องลุกขึ้นมา แล้วก็พยายามหายใจเข้า เพราะรู้สึกว่าเหมือนตัวเองเนี่ยจะหายใจไม่ออกจริง ๆ แต่จากนั้นค่ะ ที่มุมห้องมันก็มีเสียงเดิมเลยค่ะพี่นัท อืม ครับ เธอมองไปรอบห้องเพื่อหาต้นเสียง แล้วในที่สุดก็ไปเจอว่ามันมีผีผู้หญิงที่ท่อนล่างเขาขาดไปอะค่ะ อ้อ เหมือนเดิมเลย อ้อ มันมาในลักษณะใช้มืออะพยายามที่จะแบบเหมือนจิก แล้วก็ลากตัวมันออกมาจากความมืด ตอนนั้นนับดาวจำได้ว่า เธอแบบตกใจแล้วก็กรี๊ดสุดเสียงเลย แล้วภาพมันก็ตัดไปค่ะ ครับ พอนับดาวลืมตาอีกครั้ง ก็เห็นว่ามันเช้าแล้ว แล้วก็มีคุณพ่อแล้วก็แม่เลี้ยงอะเหมือนยืนอยู่ข้าง ๆ พ่อก็รีบถามเลยว่า "เป็นยังไงบ้างลูก ปวดหัว เวียนหัวไหม?" นับดาวก็บอกว่า หนูรู้สึกแบบเวียนหัวนิดหน่อยค่ะ" แม่เลี้ยงก็เลยพูดว่า "เดี๋ยวนับดาวอาบน้ำแต่งตัวนะลูก เดี๋ยวเราไปวัดกัน" จากนั้นค่ะ ทั้ง 3 ก็เดินทางไปที่วัด ซึ่งวัดเนี้ยค่ะ เป็นวัดที่ทั้ง 3 เนี่ยจะมาไหว้ มาทำบุญ หรือ มาแบบถวายสังฆทานบ่อย อืม ๆ ตอนนั้นเนี่ยทั้ง 3 ก็ขึ้นไปนั่งรอหลวงปู่อยู่ที่ศาลา นับดาวเนี่ยบอกว่า "หนูร้อนมากเลยพี่ ตอนที่เดินขึ้นไปแล้วก็นั่งอะ คือเหงื่อมันแตกเต็มหน้าเต็มตัวไปหมด" ตอนแรกคิดว่าอากาศมันร้อนค่ะ แต่พอหันไปมองพ่อกับแม่เลี้ยง ทั้ง 2 คนบอกว่า "อากาศมันเย็นสบายนะลูก แล้วพัดลมเนี่ยที่เขาจ่อให้เราเนี่ยมันแรงมาก ๆ อืเลย" ม ไม่นานค่ะ หลวงปู่ก็เดินมาถึง ทั้ง 3 ก็ถวายสังฆทาน พอทำอะไรเสร็จเรียบร้อย หลวงปู่ก็จ้องหน้านับดาว แล้วก็พูดว่า "โดนมาหนักเลยนะ" ตอนนั้นเธอก็งงค่ะ ไม่รู้ว่าหลวงปู่อะพูดหมายถึงอะไร ก็หันไปมองหน้าคุณพ่อกับแม่เลี้ยง แต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้พูดอะไร หลวงปู่เนี่ยก็เลยพูดกับพ่อว่า "เดี๋ยวพาไปหาตาคูณนะ" อืม อืม ชื่อตาคูณ อืม จากนั้นค่ะ ท่านก็หันมาคุยกับนับดาวว่า "รู้ตัวหรือเปล่าว่าโยมโดนของ" อ้อ ซึ่งนับดาวก็ใส่หน้า เพราะว่าเธอไม่รู้อะ เธอไม่เข้าใจ ครับ ซึ่งคุณพ่อเนี่ยก็อธิบายว่า "ดาวอะเปลี่ยนไปมากนะลูก คือพ่อสงสัยอะว่าลูกจะโดนของ วันเนี้ยเลยอยากให้ลูกอะมาหาหลวงปู่" ซึ่งตอนนั้นน่ะค่ะ นับดาวบอกว่า ระหว่างที่หลวงปู่คุย คุณพ่อพูดอะ อาการของเธออะจากที่ตอนแรกร้อนใช่ไหมคะ เหงื่อแตกไปหมด ตอนเนี้ยนับดาวเริ่มรู้สึกว่าตามันพร่าอะค่ะ เหมือนสมองมันเริ่มเบลออะ อืม เริ่มเบลอ ฟังไม่รู้เรื่อง อืม จากนั้นค่ะ หลวงปู่ก็สวดมนต์เสร็จแล้วก็พรมน้ำมนต์ นับดาวบอกว่า ตอนแรกอะค่ะ ที่พอถวายสังฆทานเสร็จอะ โดนน้ำมนต์น่ะ เธอยังรู้สึกว่า อุ๊ย น้ำมนต์มันหนาวจัง แต่การที่หลวงปู่เนี่ยพรมน้ำมนต์อีกครั้งอะ ตอนเนี้ยเธอรู้สึกว่ามันเหมือนมีเข็มอะค่ะ มาแทงตามตัวของเธออะ ครับ พอพรมน้ำมนต์เสร็จ หลวงปู่ก็หันไปคุยกับคุณพ่ออะค่ะว่า ให้แบมือมา แล้วก็เอาสิ่งเนี้ยให้ลูกของโยมอะติดตัวไว้ อืม จากนั้นหลวงปู่ก็คาย มันจะคล้าย ๆ หมากอะค่ะพี่นัท ที่อยู่ในปาก ชานหมาก ใส่มือ ม ใช่ค่ะ อืม ใส่มือหลวงพ่อ ใส่มือพ่ออะอค่ะ ืม เสร็จแล้วพ่อเนี่ยก็รับ แล้วก็พนมมือสาธุ หลังจากที่กลับจากวัด พ่อก็ไปส่งแม่เลี้ยงแล้วก็นับดาวอะที่บ้าน แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวตัวเองอะจะไปทำธุระต่อ นั่นก็คือคุณพ่อเนี่ยจะไปหาตาคูณก่อนเนี่ยแหละ ซึ่งตาคูณแกเป็นหมอธรรมเก่าค่ะ คือเป็นแบบ โอ้โฮ รุ่นดึกดำบรรพ์เลย ซึ่งตกเย็น นับดาวเนี่ยก็นอนหลับอยู่บนโซฟา จากนั้นค่ะ เธอก็ลุกขึ้นนั่ง เพราะน้องบอกว่า มันได้ยินเสียงอะพี่ มันเหมือนมีคนมายืนเรียกอะ อือยู่หน้าม บ้าน ซึ่งเสียงอะ
คือหนูฟังไม่ออกนะว่ามันคือเสียงของใคร แต่มันรู้สึกว่าอยากจะไปหา ครับ น้องก็เลยลุกขึ้นค่ะ แล้วก็เดินออกไปมอง แต่ก็ไม่เห็นใครนี่นะ ตอนนั้นน่ะ แม่เลี้ยงก็ถามเขาว่า "นับดาวจะไปไหนอะ?" ซึ่งตัวนับดาวเนี่ยยังรู้สึกมีอาการเบลอๆอยู่ อืม น้องก็บอกว่า "เมื่อกี้เนี้ยมันมีคนเรียกชื่อหนูอะ คือเดี๋ยวหนูจะต้องไปหาเขา" โอ้โฮ ตอนนั้นแม่เลี้ยงตกใจเลยค่ะ แล้วก็มาจับตัวนับดาวเอาไว้ แล้วก็บอกว่า "หนูต้องไม่ขานรับอะไรนะลูก ถ้าหนูไม่เห็นตัว ถ้าไม่ได้หันมาแล้วเจอพ่อ หรือว่าเจอน้าอะ หนูห้ามขานนะ ไม่อย่างงั้นน่ะ ของที่เราอยากจะแบบไล่มันออก อื อะ ม มันอาจจะเข้าตัวอีกอืครั้ง" ม ตอนนั้นน้องบอกว่า "มันคิดอะไรไม่ออกพี่" แต่มันก็แค่ฟังแหละว่า อ๋อ ๆ อะ ห้ามขานรับเนาะ แต่ตอนเนี้ยมันรู้สึกร้อน ๆ หนาว ๆ เหมือนคนจะแบบไม่สบายตลอดเวลา น้องก็เลยกลับมานั่งที่โซฟา พอในวันต่อมาค่ะ คุณพ่อเนี่ยก็เตรียมของทุกอย่างมาครบแล้ว ของเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ดอกไม้ ธูปเทียนค่ะ แล้วก็ของที่พิเศษอีกอย่างหนึ่ง คือตระกูลเนี่ย แกบอกว่าให้คุณพ่อเนี่ยไปเตรียมหาน้ำล้างหมาดำมา 1 อืถัง ม ๆ ๆ ค่ะ โดยตระกูลบอกว่า ตอนเนี้ยมันยังไม่ถึงเวลา เดี๋ยวต้องรอให้เที่ยงก่อนนะ เพราะว่าตอนทำพิธีอะพระอาทิตย์จะต้องอยู่บนหัวพอดี ค คือไปยืนกลางแดดค่ะ เงากับตัวจะได้อยู่รวมกัน ถ้าทำพิธีตอนนั้นเนี่ย มันจะเป็นการไล่ของทีเดียว แล้วมันจะได้หลุดออกทั้งหมด อืม เมื่อถึงเวลาค่ะ ตระกูลก็ให้นับดาวเนี่ยไปนั่งที่เก้าอี้กลางแจ้ง พนมมือถือดอกไม้ ธูปเทียน โดยข้างหน้าก็จะมีพวกกระทงค่ะ ที่เป็นแบบอาหารคาวหวานหมากพลู อืม ตระกูลเนี่ย แกก็ยืนอยู่ด้านหน้าของน้อง ถือขันน้ำ แล้วก็ท่องคาถา จากนั้นเนี่ยพอเป่าลมลงไปที่ขันน้ำเนี่ย แกก็ยื่นให้นับดาวอะดื่ม ซึ่งเธอก็กลั้นใจค่ะ ยกขึ้นดื่ม ครับ จากนั้นแกก็เอาสายสิญจน์มาคล้องหัวนับดาวเอาไว้ โยงไปผูกกับถังที่ใส่น้ำล้างหมาดำ จากนั้นเนี่ยแกก็จุดเทียนค่ะ หยดน้ำตาเทียนน่ะลงในถัง พร้อมกับท่องคาถาไปด้วย สักพักค่ะ นับดาวบอกว่า มันผะอืดผะอม อืม คือมันรู้สึกผะอืดผะอมมากเลย แต่ว่ามันอ้วกไม่ออกค่ะ ครับ ในที่สุดตระกูลก็เรียกคุณพ่อค่ะว่า ให้ยกถังน้ำล้างหมาดำเนี่ย ที่ทำพิธีแล้วเนี่ย ราดค่ะ ราดใส่ตัวนับดาวให้หมดเลย อ้อ ตั้งแต่หัวลงมาเลย ในระหว่างที่คุณพ่อพอราดไปปุ๊บค่ะ ตอนนั้นน่ะนับดาวมีอาการแบบตัวสั่น แล้วก็เหมือนร้องครวญครางออกมา จากนั้นเนี่ยก็ลงไปเท้ากับพื้น แล้วก็อ้วกออกมา ครับ ซึ่งของที่อ้วกอะค่ะ มันมีพวกเหมือนเป็นเศษดิน อืแล้วม ก็มีชิ้นเนื้อกับลิ่มเลือดด้วย ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันมาจากไหน มันของประเภทไหนคะ? ครับ ทีนี้ค่ะ ผ่านไปไม่นาน นับดาวเนี่ยก็เริ่มสงบลง ตระกูลก็บอกว่า "ของอะมันออกหมดแล้วนะ แต่ว่าตาเนี่ยก็เอาสายสิญจน์ค่ะมาผูกข้อมือเอาไว้ แล้วก็ทำพิธีเรียกขวัญค่ะ มาเด้อขวัญเอ๋ย ขวัญของนางสาวนับดาวให้กลับมาอยู่กับเจ้าของ" ซึ่งหลังเสร็จพิธี ตัวนับดาวค่ะ เขาก็ยังไม่ได้กลับไปทำงาน เขาก็ไปอยู่ที่เกาะกับคุณพ่ออีกประมาณ 1 สัปดาห์ อืม หลังจากนั้นค่ะ พอเธอกลับมาทำงาน ปรากฏว่า เธอใช้ชีวิตปกติได้อือะค่ะ ม หลับสนิท ไม่ฝันถึงแชมป์ อาการคิดถึงโหยหา มันค่อย ๆ หายไป ครับ ตอนนั้นนับดาวก็คิดอยู่ 2 อย่าง 1 ก็คือเธอน่าจะตัดใจได้แล้วแหละ กับ 2 เธอโดนของจริง อืม ๆ เพราะคนเราจากแบบโหยหามาก ๆ อะค่ะ มันสิ้นสติอะ อืม แล้วอยู่ ๆ มันจะตัดได้แบบนี้เลยเหรอ? มันเร็วเกินไปหรือเปล่า? ถูกไหม? ใช่ อืม เธอก็รู้สึก แต่ด้วยความที่เธอก็เป็นคนแบบเด็กยุคใหม่ค่ะ เธอพยายามจะคิดหาเหตุผล แต่สำหรับนับดาวพอคิดไปคิดมาค่ะ เธอบอกว่า "ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่เนี่ย มันคงจะจบแล้วจริง ๆ
เพราะเขาก็ไม่ติดต่อกลับมาเลย อีกอย่างสิ่งที่บอกว่านับดาวโดนของอะแชมป์ก็ดูน่าสงสัยที่สุด เพราะว่าคบกันไม่เท่าไหร่ แชมป์ก็ได้มาอยู่คอนโดอะค่ะ อืม แล้วมาอยู่แบบไม่ทำงานด้วยนะ อื แช ม มป์อยากได้อะไร นับดาวให้ทุกอย่าง เงินที่บอกจะเอาไปทำธุรกิจ เงินที่บอกว่าต้องเอาไปเข้าสังคม ไปแฮงเอาต์กับเพื่อน และมอไซค์บิ๊กไบค์ค่ะ นั่นเป็นเงินของนับดาวนะคะ อื แชมป์ไม่ได้ ม ซื้อเอง อืม ครับ ตอนนั้นพอเริ่มกลับมาทำงานได้ปกติ นับดาวก็เลยโทรหาคุณแม่ค่ะว่า เดี๋ยวจะไปกินข้าวเย็นด้วย เพราะว่าคิดถึงแม่แล้วไปอยู่กับพ่อมาสัปดาห์หนึ่ง ก็อยากจะไปหาคุณแม่ด้วย แต่ปรากฏว่าช่วงเนี้ยค่ะ คุณแม่ก็บอกว่า เธอยุ่ง ๆ อะ ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน แล้วมันกลายเป็นว่าจากปกติที่คุณแม่จะชอบโทรตามใช่ไหมคะ แต่กลายเป็นตอนเนี้ย นับดาวต้องโทรหาคุณแม่เองนะว่า แม่อยู่ไหนอะ อยากไปหา อยากไปกินข้าวด้วย หลายครั้งแม่ไม่รับค่ะ บางครั้งรีบพูดก็รีบตัดสาย จนคืนหนึ่งค่ะ นับดาวก็หลับไปแล้วก็ฝัน ในฝันเนี่ย เธอนั่งกินข้าวอยู่กับแม่ แล้วจู่ๆค่ะ แม่ก็เดินไป แล้วก็กลับมาพร้อมกับถาดเครื่องใน ดูรู้เลยว่าเนี่ยคือเครื่อง อ้ ใน อ ที่ชุ่มไปด้วยเลือด เอามาวางบนโต๊ะอาหาร จากนั้นแม่ก็หยิบไส้หมูอะค่ะ ขึ้นมากินสด ๆ เลย ดิบ ๆ อะนะ เลือดจาก โอ้โฮ ใช่ค่ะ เลือดจากไส้หมูคือ โอ้ มันไหลเยิ้มมาตามมุมปากแม่ ตอนนั้นนับดาวก็ร้องห้ามค่ะว่า "แม่ทำอะไร?" ในฝันแม่ชะงักไปครู่หนึ่ง ก่อนที่จะฉีกยิ้มกว้าง โอ้โฮ นับดาวบอกว่า ทั้งเลือดเศษเนื้อพี่ มันติดตามไรฟันไปหมด จากนั้นแม่ก็พูดขึ้นมาว่า "ทำไมพูดเสียงดังกับแม่ ไม่น่ารักเลยนะ" แล้วแม่ก็หยิบไส้หมูขึ้นมา ยื่นให้นับดาว แล้วก็บอกว่า "กินด้วยกันสิ มันอร่อยนะ" จากนั้นแม่ก็กลับไปเคี้ยวไส้หมูอย่างอร็ดอร่อย ตอนนั้นนับดาวก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาค่ะ แล้วพอทบทวนความฝันน่ะ นับดาวรู้สึกไม่สบายใจเลยอะ เป็นห่วงแม่มาก ๆ อืม วันต่อมาพอเลิกงานค่ะ นับดาวก็เลยขับรถไปหาแม่ เรียกว่าไปแบบไม่บอก เพราะว่าถ้าบอกแม่ก็จะปฏิเสธหรือเลี่ยงตลอดเลย พอตอนเดินเข้าบ้านไปค่ะ นับดาวก็ได้ยินเหมือนเสียงแม่อะ เหมือนกำลังพูดอะไรกับใครอะอยู่ในห้องนั่งเล่น อืม ตอนแรกนับดาวคิดว่า แม่คุยโทรศัพท์หรือเปล่า เพราะว่าวันเนี้ยป้าแม่บ้านน่าจะไม่อยู่ แต่พอเดินเข้าไปใกล้ ๆ อ้าว แม่นั่งคุยคนเดียวค่ะ อ้อ โดยที่ตาแม่อะเหมือนจ้องไปที่มุมห้อง เหมือนกับแม่คุยกับอะไรบางอย่าง ตอนนั้นนับดาวก็ถามว่า "แม่คุยกับใครอะ?" แม่เขาก็สะดุ้ง เสร็จแล้วก็เหมือนหันมาแล้วก็ยิ้มค่ะว่า "อ๋อ ไม่มีอะไร แม่แค่เหมือนแบบพึมพำไปเรื่อย ๆ อะลูก" ซึ่งตอนนั้นน่ะ แม่เขาก็เปลี่ยนเรื่องค่ะ มาถามว่า "อ้าว มีธุระอะไร ทำไมมาแล้วไม่บอก?" นับดาวก็เลยเล่าความฝันให้คุณแม่ฟังค่ะว่า "พอเธอฝันแบบนี้แล้วอะ มันอดห่วงไม่ได้ แม่อะจะโดนของเหมือนที่เธอโดนหรือเปล่า?" ครับ เพราะพอนับดาวแบบคิดย้อนไปค่ะว่า ก็พาแชมป์มาบ้านอะ แล้วถ้าแชมป์เล่นของกับเธออะ อืม แล้วที่แม่อะรู้สึกรัก โอ้โฮ เหมือนแชมป์เป็นลูกชายคนหนึ่งอะ อืม แม่โดนของด้วยหรือเปล่า? ตอนนั้นแม่ก็พูดเลยค่ะว่า "โอ๊ย แม่มีของดีลูก ดูสิทั้งบ้านแม่ เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่เยอะไปหมด ครับ แล้วอีกอย่างนะ แชมป์อะทำไมจะต้องทำของใส่แม่ด้วย ไร้สาระน่ะนับดาว" ซึ่งตอนนั้นนับดาวพยายามที่จะโน้มน้าวให้แม่เนี่ยไปที่วัดกับเธอ หรือไม่อะก็ไปหาตาคูนกัน ให้เขาช่วยทำพิธีให้ก็ยังดี คือไม่โดนก็ไม่เป็นไร อืม ทำเพื่อความสบายใจของลูกได้ไหม แต่สรุปสุดท้ายแม่ก็ไม่ยอมค่ะ วันเวลาผ่านไป มันกลายเป็นว่าแม่พยายามเลี่ยง ไม่ยอมเจอกับนับดาว ทั้งคู่ก็เริ่มห่างเหินกัน จนนับดาวค่ะ ก็คิดย้อนไปถึงตอนที่เธอเคยเห็นเงาดำค่ะ ที่เดินตามหลังแม่อะ อืม แล้วพๆ อนึกถึงเหตุการณ์แต่ละอย่าง เธอเลยตัดสินใจว่า ไม่ไหวอะ ถึงแม่จะปฏิเสธอะ แต่นี่แม่เรา ยังไงอะถ้าแม่โดนของหรือกำลังโดนอะไรอยู่ แล้วแม่เปลี่ยนไป ยังไงเราต้องช่วยแม่ให้ได้ ถ้าช่วยไม่ได้ อาจจะต้องเหมือนบอกพ่อกับแม่เลี้ยงอะค่ะ ให้มาช่วยหรือแบ ค บ รับ ให้มาบังคับ พาแม่ไปวัดหรือไปหาตาคูนกัน อืม วันต่อมาค่ะ นับดาวก็โทรหาแม่ แล้วก็บอกเลยว่า
เย็นเนี้ยแม่อยู่บ้านไหม เธอจะไปกินข้าวเย็นด้วย แต่แม่ค่ะก็บอกว่าไม่ว่างอะ แม่มีนัดกินข้าวกับเพื่อน แค่นี้นะ เพราะว่าแม่กำลังขับรถอยู่ ตอนนั้นนับดาวก็กำลังจะกดวางสาย เธอคิดว่า เดี๋ยวไปดักรอที่บ้านเหมือนเดิม ดูซิว่าจะกลับบ้านเมื่อไหร่ ครับ แต่ยังไม่ทันที่จะกดวางสายค่ะ เธอกลับได้ยินเสียงผู้ชาย มันแบบลอดเข้ามา ปกติแล้วอะนับดาวเวลาคุยโทรศัพท์ เพราะแม่จะเป็นคนที่โทรมานะคะ เวลานับดาวพูดจบอะเธอจะยุ่งทำงานหรือนู่นนี่นั่น นับดาวจะเป็นคนตัดสายก่อนตลอด อืม ซึ่งในครั้งเนี้ย พอนับดาวไม่กดวางสาย แม่ก็น่าจะลืมด้วยความเคยชินค่ะ ตอนนั้นนับดาวก็เลยถือสายเพื่อจะฟังว่าแม่เนี่ยอยู่กับเพื่อนคนไหน เพราะเธอได้ยินเสียงผู้ชาย จากนั้นเนี่ยเสียงที่อยู่ข้างๆแม่ก็พูดขึ้นว่า นับดาวโทรมาเหรอ? โทรมามีอะไร? อา เสียงนั้นนับดาวคุ้นหูมาก และคำพูดของแม่ต่อมาก็ทำให้นับดาวตัวชาเลยค่ะ เสียงแม่ตอบกลับไปว่า ดาวมันจะมาหาอะ แต่บอกมันแล้วไม่ต้องมาหรอก เพราะว่าอยากจะอยู่กับแชมป์มากกว่า โอ้โฮ! พอนับดาวได้ยิน อื้อฮแบบนั้ืน อ เธอใจเต้นแรงมาก เสียงผู้ชายคนนั้นมันคุ้นจริง ๆ ด้วย แล้วสิ่งที่เธอกลัว แสดงว่ามันเกิดขึ้นแล้วค่ะ แม่โดนของจากแชมป์เหมือนที่เธอโดน โอ๊ย ตอนนั้นนับดาวลางานเลยค่ะ อืม รีบขับรถมาที่บ้านแม่ พอมาถึงเจอป้าแม่บ้านค่ะ คนนี้มิ้มขอเรียกว่าป้านวล ครับ ป้านวลเนี่ยกำลังทำความสะอาดอยู่ ตอนนั้นป้านวลตกใจค่ะ แล้วก็ทิ้งไม้กวาดลงกับพื้นเลย ซึ่งนับดาวรู้เลยว่าเนี่ยป้านวลออกอาการแล้ว มีอะไรปิดบังแน่ ๆ นับดาวบอกว่า ป้า ถ้าป้ารู้อะไรอะ ป้าต้องบอกหนูนะ เพราะตอนเนี้ยหนูเป็นห่วงแม่มาก ๆ ป้านวลเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่า มันมีอยู่วันหนึ่งที่หลานป้าเนี่ยเขาก็มาช่วยทำความสะอาด ในตอนที่ป้าทำชั้นล่างอะ หลานก็เดินขึ้นไปทำชั้นบน มันก็เดินผ่านห้องคุณผู้หญิง ซึ่งมันน่ะก็ได้ยินเสียงหัวเราะ อืม มีเสียงหัวเราะของคนอยู่ในนั้น ด้วยความอยากรู้ มันก็เลยเหมือนเปิดประตูแง้มดู มันก็ได้เห็นกับร่างของผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ผมเผ้ายาวรุงรัง ตัวผอมมาก ผิวคล้ำเหมือนถูกเผาเลย แต่ลักษณะอะค่ะ คือผู้หญิงคนเนี้ยเหมือนนอนอยู่ ราบอยู่กับพื้น แล้วก็ใช้มืออะค่ะ เหมือนล้วงกินเครื่องในดิบในหม้อดินน่ะ ขึ้นมากินแบบอย่างมูมามเลย ครับ ทันใดนั้นค่ะ ผีเนี่ย เรียกผีแล้วกันค่ะ ผีผู้หญิงเนี่ยมันน่าจะรู้อะว่าหลานป้าแอบมองอยู่ มันก็เลยหันกลับมามองเลย ตอนนั้นหลานป้ามันตกใจ ปิดประตูแล้วก็วิ่งหนีออกจากบ้านไปเลย จากนั้นน่ะมันไม่กล้ามาที่บ้านนี้อีกเลยนะ เรียกว่ามันจับไข้หัวโกนแบบนั้นเลยค่ะ อืม ๆ ครสัำบ หรับป้านวลเนี่ย พอป้าอยู่ในบ้านน่ะ ป้าก็บอกว่า ป้ารู้สึกว่า มันเหมือนมีคนน่ะ หรือมีอะไรก็ตามอะ อยู่ในบ้านหลังนี้ตลอด แต่ด้วยความที่ป้านวลน่ะค่ะจะเป็นคนที่แบบสวดมนต์ ไหว้พระ แกจะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรคะ พวกตะกรุด พวกพระที่เหน็บเอาไว้อะในเสื้ออืม ตลอดเวลา อืม มันเลยทำให้ป้านวลมีความรู้สึกนะ แต่ ครับ เวลามองมันก็ไม่เคยเจอใคร ซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับคุณแชมป์เนี่ย ป้านวลก็บอกว่า ป้านวลขอนะ เรื่องอื่นที่มันแบบเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นน่ะ ป้านวลเล่าได้ แต่เรื่องเนี้ย คุณหนูอะถามคุณผู้หญิงเองเถอะ ครับ คือป้าคงไม่สามารถที่จะบอกได้ ตอนนั้นน่ะค่ะ นับดาวเขาก็เลยนึกค่ะว่า ภาพที่แม่กับแชมป์สนิทกันน่ะ มันฉายเข้ามาในหัวนะคะ อืม มันไม่ใช่แค่ตอนที่เลิกกันหรอก เพราะว่าในตอนที่เวลามาบ้านแม่เนี่ย ตอนที่ทำอาหารตอนเย็น ครับ บางทีเนี่ยแม่เขาจะลงมือเองเลยค่ะ แต่พอแชมป์กับนับดาวมาถึงเนี่ย แม่ยังทำไม่เสร็จ แชมป์ก็จะเข้าไปช่วยแม่ในครัว เพราะว่าตัวนับดาวเองอะเขาไม่ทำอาหารอยู่แล้ว เขาก็เลยเหมือนนั่งเล่น นั่งดูอะไรไปเรื่อย ในขณะที่นับดาวอะคิดว่า เฮ้ย ทำไมนานจัง เขาก็เลยจะเดินไปตามในครัวค่ะ พอเดินไปปรากฏว่า สิ่งที่เธอเห็นก็คือ แชมป์กับแม่อะลักษณะเหมือนยืนซ้อนกันอยู่อะค่ะ ซ้อน แชมป์ยืนอยู่ข้างหลังคุณแม่ อืม แล้วก็มืออะจับที่เอวแม่ด้วย อืม ซึ่งเอาจริง ๆ มันดูผิดปกตินะ ค คะ รับ
แต่ตอนนั้นนับดาวก็แค่ถามไปว่าทำอะไรกัน ตัวแชมป์อะสะดุ้งค่ะ แล้วก็เหมือนแบบหนีออกมา แต่ส่วนแม่อะแม่ก็บอกว่าอ๋อพอดีมือแม่เลอะลูก แต่ว่าให้แชมป์เนี่ยเขาช่วยผูกผ้ากันเปื้อนให้ ไม่มีอะไร อืม ตอนนั้นนับดาวคิดว่าแชมป์เนี่ยมันออกอาการ มันน่าจะเป็นตัวการเนี่ยแหละ ที่เล่นของใส่ทั้ง อืม เธอ อืม แล้วก็แม่ด้วย ครับ ทีนี้นับดาวเนี่ยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะเดินขึ้นไปดูบนห้องนอนของแม่หน่อย แล้วก็ห้องของพี่ด้วย แต่ป้านวลค่ะ ก็บอกว่ามันไม่ได้หรอกคุณหนู คือห้อง 2 ห้องอะที่ตอนเนี้ยป้าจะไม่มีกุญแจ แล้วก็คุณผู้หญิงห้ามเข้าไปยุ่งไปทำความสะอาดเลย มันก็คือห้องของคุณผู้หญิงเอง อืม กับห้องของคุณท็อปเนี่ยแหละ อืม ตอนนั้นนับดาวก็เลยโอเคไม่เป็นไร งั้นจะรอแม่อยู่ที่นี่ตรงนี้แหละ จากนั้นค่ะ ในที่สุดแม่ก็เดินเข้าบ้านมา ซึ่งตอนที่ทั้งคู่เนี่ยเห็นนับดาวนั่งรออยู่ เขาไม่ได้ตกใจนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เข้ามาเนี่ยเขาต้องเห็นอยู่แล้วว่ารถของนับดาวอะ อื จอดอยู่ ม นั่นหมายความว่าเขาไม่สะทกสถานเลยกับการที่จะเดินเข้ามาพร้อมกันแล้วเจอนับดาว ในตอนนั้นค่ะ พอนับดาวเห็นน่ะ เอาจริงนับดาวโกรธนะคะ คือโกรธแชมป์อะ แต่ว่ามันโกรธจนน้ำตาไหลเลยอะ แม่ก็เลยถามว่าดาวมาทำอะไรที่นี่อะลูก แล้วเป็นอะไรทำไมร้องไห้ ตอนนั้นนับดาวค่ะ ไม่ได้ตอบคุณแม่ แต่ก็คือชี้หน้าเลยว่าไอ้แชมป์มึงทำของใส่แม่กูใช่ไหม ซึ่งแชมป์ก็ไม่ตอบค่ะ แต่แม่เนี่ยก็เลยเหมือนมาคุยกับลูกว่านับดาวพูดอะไรลูก แม่ไม่เข้าใจเลย ไอ้แชมป์ก็เอาแต่ยืนหลบหลังแม่ค่ะ ซึ่งตอนนั้นน่ะ นับดาวเริ่มฟีลขาดแล้ว เธอก็เลยตะโกนเลยว่า มึงทำแบบนี้ทำไมแชมป์ มึงถอนของออกจากแม่กูเดี๋ยวนี้เลยนะ อืม ไอ้ปิงดูดเลือด ค แต่ รั ตอน บ นั้นค่ะคำเนี้ยมันน่าจะไปแบบสะกิดต่อมแชมป์เนาะ เขาก็เลยโมโหค่ะ แล้วเขาก็พูดว่า มึงมันง่ายเองนะอีนับ กูเคยอ้อนวอนมึงเหรอ มึงอยากเอาใจกูอะ มึงซื้ออะ มึงให้กูเองนะ โอ้โฮ อืม นับดาวตอนนั้นพุ่งเข้าไปแล้วก็ตบหน้าแชมป์ด้วยความโกรธ อืม แต่จากนั้นค่ะ นับดาวก็รู้สึกเจ็บเลย เพราะคุณแม่จิกหัวนับดาว โอ้ แล้วก็ตะคอกค่ะว่า มึงทำอะไรผัวกู โอ้โฮ อีนับดาว จากนั้นแม่ก็ตบหน้าเธอค่ะ อืม ส่วนแชมป์ที่มันยืนหลบอยู่ข้างหลังเนี่ย มันก็พูดว่า โอ๊ย รำคาญเว้ย พวกมึงเคลียร์กันเองแล้วกัน ตอนนั้นนับดาวร้องไห้นะคะ แล้วก็บอกเลยว่า แม่ แม่ตื่นสักที มันเป็นคนไม่ดี มันเป็นคนเล่นของ แม่ไปหาตาคูณกับดาวนะ เราต้องไปแก้ของกัน ตอนนั้นน่ะค่ะ พอแชมป์เดินออกไปแล้วเนี่ย แม่ก็ผลักนับดาวจนลงไปกองกับพื้นเลย แล้วก็พูดเลยว่า กลับไปได้แล้ว รำคาญ ตอนนั้นน้องไม่ยอมค่ะ เพราะว่าน้องตัดสินใจแล้วเนาะว่าจะช่วยแม่ให้ได้ อืม น้องก็วิ่งเข้าไปกอดขาแม่ แล้วก็บอกว่า แม่เชื่อหนูนะ แม่ต้องเชื่อหนูนะ ซึ่งแม่เนี่ยก็หยุดเดินแล้วค่ะ จากนั้นก็หันมา แล้วก็ก้มมาจับไหล่ลูก เพราะว่านับดาวอะเหมือนเขาแบบนอนกองอยู่กับพื้นเลย ก่อนที่แม่ก็จะน้ำตาไหลค่ะ เราก็พูดว่า ลูกไม่ต้องห่วง แม่ไม่โดนของหรอก ตอนนั้นนับดาวก็กอดแม่ค่ะ จากนั้นเธอบอกว่า แล้วแม่อะค่ะก็เริ่มตัวสั่นน่ะพี่มิ้ม คือหนูรู้เลยอะว่าเนี่ยแม่กำลังร้องไห้แน่ ๆ เลย นับดาวก็เลยบอกว่า เดี๋ยวหนูกับพ่ออะจะพาแม่ไปล้างของนะ แต่จากนั้นค่ะ อึดใจเดียว ที่แม่ตัวสั่นค่ะพี่นัท อืม แม่ก็หัวเราะออกมา แล้วก็พูดว่า ไม่ต้องมาเล่นละคร ฉันรู้ว่าแกอะก็อยากได้แชมป์ใช่ไหม แต่ขอโทษนะนับดาว แชมป์เขารักฉัน และเราอะจะมีความสุขด้วยกัน เออ อ้าว แกอย่ามาสร้างเรื่อง แล้วกลับไปได้แล้ว แล้วจำไว้นะ ผู้ชายคนเดียวอะให้แม่ไม่ได้หรือไง ทำงอแงไปได้ อืม ตอนนั้นค่ะ ในที่สุด คุณแม่ก็ขึ้นไปแล้วก็ล็อกห้อง นับดาวกลับออกมาด้วยความเครียด เธอก็เลยโทรหาคุณพ่อ เล่าทุกอย่างให้ฟัง
ว่าจะทำยังไงดี เพราะว่าเป็นห่วงแม่มาก ครับ ๆ ซึ่งหลังจากนั้นน่ะค่ะ นับดาวเนี่ย พอโทรหาแม่ แม่ก็ไม่สนใจ ไม่รับ ตัดสาย นับดาวต้อง พอเลิกงานต้องเทียวไปหาแม่ที่บ้าน เรียกว่าแทบจะไปทุกวันน่ะค่ะ แต่ถ้าวันไหนที่แม่อยู่ ป้านวลบอกเลยว่า คุณผู้หญิงอะให้ล็อกบ้านเอาไว้อะค่ะ ไม่ให้คุณนับดาวอะเข้ามา ซึ่งป้านวลทำอะไรไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นคนของบ้านนี้อยู่แล้ว ในที่สุดผ่านไปประมาณ 1 เดือน อืม ในตอนที่นับดาวเนี่ยกำลังทานข้าวกับคุณพ่อแล้วก็แม่เลี้ยง ตอนนั้นเนี่ยมีสายโทรศัพท์เข้ามา แล้วก็เป็นสถานีตำรวจค่ะ เขาโทรมาว่า แม่ของนับดาวอะตอนเนี้ยอยู่ที่โรงพัก เขาแบบมีเรื่อง ก็เลยเหมือนเชิญให้มาที่โรงพักหน่อย เพราะว่าตำรวจเขาคุยกับคุณแม่ไม่รู้เรื่อง ทีนี้ทั้ง 3 ค่ะ ก็เลยไปด้วยกันเลย ไปที่สถานีนั่นแหละ พอไปเห็นค่ะ สภาพแม่คือโทรมมาก หน้าตาแบบ โอ้ ผมเผ่ากระเซอะกระเซิง ใบหน้ามีรอยฟกช้ำด้วย อืม ซึ่งตอนเนี้ยค่ะ แม่เนี่ยก็ถูกจับมาพร้อมกับ เอ่อ แม่ก่อนหน้านี้เนี่ย เธอไปมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับผู้หญิงคนหนึ่ง อืม ซึ่ง แม่เขาอะไปจับได้ว่าแชมป์อะแอบมีผู้หญิงคนอื่น แม่ก็เลยเรียกว่าบุกไปอาละวาดถึงที่ ครับ แล้วก็ไอ้แชมป์พอมันเห็นแม่มันก็หนีค่ะ ก็ปล่อยผู้หญิงคนนั้นเลย ก็กลายเป็นว่าผู้หญิง 2 คนค่ะ ตบตีกัน จนในที่สุดเนี่ยแหละ ต้องมาเคลียร์กันที่โรงพัก ในตอนนั้น คุณพ่อแล้วก็นับดาวอะ เขาก็เลยจัดการแบบเหมือนเคลียร์เรื่องให้ค่ะ แล้วก็ทำการประกันตัวอะไรออกไป เมื่อเดินออกมาจากสถานีเนี่ย คุณแม่ก็เงียบนะคะ เขาก็ไม่ได้พูดอะไร ไม่ว่าจะคำขอบคุณหรือขอโทษ ไม่มีค่ะ อืเหมือนแม่ม แค่เดินออกมา แล้วก็เหมือนแยกกันกลับไปเฉย ๆ แบบนั้นเลย วันเวลาผ่านไปค่ะ นับดาวก็ใช้ชีวิตปกติ แต่เธอก็จะได้ข่าวของแม่กับแชมป์เนี่ยเข้ามาเสมอ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนนับดาวไปเที่ยว แชมป์เนี่ยเป็นเพื่อนของเพื่อนค่ะ ตอนนั้นเนี่ยพอเพื่อนรู้เรื่อง เพื่อนก็คอยส่งข่าวว่า เฮ้ย อาการหนักเลยว่ะ เหมือนแบบแม่หลงไอ้แชมป์มากอะ แล้วก็คอยตามเขาไปทุกที่ เรียกว่าหึงหวง แล้วก็ทุ่มเงินให้ไอ้แชมป์ไม่อั้นด้วย อืม ซื้อของ โอ้ ผ่อนคอนโดหรู คือไม่ว่ามันจะขออะไรอะ แม่ก็น่าจะเป็นคนให้ทั้งหมด แต่ด้วยความที่แชมป์เป็นผู้ชายเจ้าชู้ค่ะ มันก็กลายเป็นว่ามันก็ยังคงแบบเที่ยวเล่น แล้วก็มีผู้หญิงคนอื่นน่ะตลอด อืม แต่ตัวนับดาวเองอะค่ะ ก็คิดว่าอย่างน้อยอะพอรู้ข่าวอะก็ยังรู้ว่าแม่ก็ยังอยู่เนาะ ก็ยังไม่ได้เป็นอะไร แล้วก็ยังมีแรงตามไปหึงหวงกันด้วย ทีนี้คืนหนึ่งค่ะ นับดาวเขาก็ได้รับข้อความจากแชมป์ ข้อความเนี่ยมันบอกว่า "มาเอาแม่มึงไปหน่อย กูทนไม่ไหวแล้ว ของอะก็ไม่ได้ทำเพิ่มแล้ว เกาะกูยิ่งกว่าเห็บหมาอีก" โอ้โฮ ไอ้ อ้าว อืม อืม พอนับดาวอ่าน โอ้โฮ เธอรู้เลยว่า งั้นเนี่ยมันต้องเป็นจุดเปลี่ยนแล้วแหละ เพราะถ้ามันน่ะไม่ได้ทำของเพิ่มแล้วอะ คือมันคงจะรำคาญขั้นสุดอะค่ะ ก็เลยบอกแล้วอะว่า "กูไม่ทำเพิ่มแล้วนะ มึงมาเอาแม่มึงกลับไป" ตอนนั้นนับดาวค่ะ รีบขับรถไปที่บ้านแม่เลย โทรบอกพ่อด้วย ตอนนั้นป้านวลน่ะยืนรออยู่หน้าบ้านค่ะ อืม แล้วก็เปิดประตูให้ ป้านวลบอกว่า คุณผู้หญิงอะอยู่ในห้องคุณท็อปค่ะ ตอนนั้นนับดาวเดินขึ้นไปหาคุณแม่ค่ะ พอเปิดประตูเข้าไป ภาพที่เห็นก็คือ สภาพของแม่อะมันทรุดโทรมค่ะ คือแม่แบบผมเผ่าแบบดูแย่กว่าวันที่ไปเจอที่โรงพักอีก อืม แล้วในห้องเนี้ยมันเหม็นไปด้วยกลิ่นคาวเลือด นับดาวบอกว่า "โอ้ พี่มันจะอ้วกอะ แล้วแม่มานั่งทำอะไรอยู่ในนี้เนี่ย" แถมตอนเนี้ยค่ะ แม่กำลังสวดอะไรก็ไม่รู้อะ สวดด้วยสลับกับเสียงร้องเหมือนกับแม่แบบเจ็บปวดอะค่ะ ตอนนั้นนับดาวก็กลั้นใจค่ะ แล้วก็เข้าไปจับไหล่ แล้วก็เรียกแม่ค่ะว่าแบบ "แม่เป็นยังไงบ้าง? แม่เจ็บตรงไหนไหม?" ด้วยความที่
กลิ่นคาวเลือดอะที่มันคลุ้งออกมาอะค่ะ มันเป็นเพราะว่าที่พื้นน่ะพี่นัท เลือดอะมันเลอะเต็มไปหมดเลย อืในใจม นับดาวอะเขาคิดแล้วว่า แม่เนี่ยโดนไอ้แชมป์อะมันทำร้ายมาหรือเปล่า อืม แล้ว แต่แม่ไม่สนใจนะคะ แม่เขาก็ยังคงนั่งท่องอะไรไป ตอนนั้นนับดาวก็เลยพูดว่า "แม่ตั้งสติหน่อย แม่นับดาวอยู่นี่แล้ว" จากนั้นค่ะ แม่ก็หยุดสวด แล้วก็หันมามองหน้านับดาว จากนั้นเธอก็จับคอเสื้อลูกตัวเองค่ะ แล้วก็ดึงมาแบบเขย่า แล้วตะโกนว่า "มึงใช่ไหม? มึงแย่งเขาไปจากกูใช่ไหม? อีพลอย มึงต้องตาย" อืม จากนั้นเค่ะ แม่ออ ก็ผลักให้นับดาวอะนอนบนพื้น แล้วก็จะบีบคอ ป้านวลค่ะ ก็เข้ามาช่วยนะ แต่ด้วยความที่ป้านวลน่ะแก่แล้วค่ะ ก็ถูกแม่อะเหมือนตบเข้าที่กกหู อืม จากนั้นน่ะ แม่ก็ทำร้ายนับดาวต่อ พร้อมกับพูดว่า "กูให้มึงทุกอย่าง ทำไมมึงไม่รักกู? มึงก็เลยต้องตายไง ไอ้ท็อป" หือ! ตอนนั้นคุณพ่อกับแม่เลี้ยงเข้ามาพอดี พอพ่อเห็นทุกอย่าง พ่อแบบผลักแม่ออกไปค่ะ แม่เลี้ยงเนี่ยก็เข้ามาช่วยพยุงนับดาวอะเพื่อให้ลุกขึ้น ตอนนั้นคุณพ่อตัวสั่น มือสั่นไปหมดเลย แล้วก็ถามว่า "เมื่อกี้อะหมายความว่ายังไง?" ท็อปทำไม? ท็อปคือลูกชายอ้ค่ะ อ แม่ที่ตอนเนี้ยเสียสติอะเหมือนคนบ้าเลยค่ะ ทั้งหัวเราะ ทั้งร้องไห้ แล้วก็บอกว่า "เป็นเพราะมึงไง กูอะรักมึง แต่มึงอะก็มีคนอื่น เพราะฉะนั้นน่ะ ท็อปอะก็ต้องเป็นของกู แต่มันก็เหมือนมึงที่จะทิ้งกูไป กูเลเฮยท้ำให้มันย! ตาย" เออ จากนั้นค่ะ แม่ก็เอามีดที่อยู่บนโต๊ะหมู่บูชา เอามาแบบเหมือนปาดที่แขนตัวเองซ้ำ ๆ อะค่ะ แล้วก็พูดว่า "ตายเสีย ตายเสีย" แต่แม่ทำร้ายตัวเองนะคะ ตอนนั้นเนี่ย รถพยาบาลกับกู้ภัยอะมาถึงพอดี คุณแม่ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล แล้วก็ได้รับการช่วยเหลือทันค่ะ หลังจากนั้นค่ะ นับดาวแล้วก็คุณพ่อ รวมทั้งป้านวลเนี่ย เรียกว่าเหมือนมาช่วยกันทำความสะอาดบ้านแม่ เพราะว่าห้องของท็อปอะมันก็เต็มไปด้วยเลือด ส่วนห้องของแม่อะค่ะ มันก็เต็มไปด้วยของดำมากมายค่ะพี่อนืัฐ ม มันเกินบรรยายค่ะ มันเยอะมาก ๆ แล้วนับดาวเนี่ย ตอนที่เขาแบบเก็บของไปเรื่อย ๆ เขาก็ไปเจออัลบัมรูปค่ะ มันเป็นอัลบัมรูปสมัยที่นับดาวกับท็อปเนี่ย กับพี่ท็อปเนี่ยยังเด็ก แล้วมันก็มีรอยปากกาเหมือนวงหัวใจของลูกเนี่ยเอาไว้ จากนั้นค่ะ ก็มีอีกอัลบัมหนึ่ง เป็นอัลบัมในตอนที่พี่ท็อปเนี่ยรับปริญญา ที่ก็น่าจะเป็นแม่เนี่ยแหละ ที่เขาก็วงหัวใจเอาไว้ตรงพี่ท็อป อพือม เปิดดูไปเรื่อย ๆ ค่ะ มันก็มีปากกาแดง มาขีด ขีด ขีดค่าที่หน้าพี่พลอยค่ะ พี่พลอยคือแฟนพี่ท็อปอืค่ะ ม ๆ แล้วก็มีข้อความที่เขียนว่า "ท็อปเป็นของกู" โอ้โฮ แม่นั้นน่ะ แม่ค่ะ โอ้ ทีนี้ คุณแม่ อืม เรียกว่าพอไปถึงโรงพยาบาลค่ะ แม่ต้องเข้ารับการรักษาโดยโรคทางจิตเวชค่ะ ซึ่งคุณพ่อเนี่ยก็ได้เล่าให้ฟังว่า จริง ๆ แล้วตั้งแต่ตอนเด็กอะ มันไม่ใช่ว่าพ่อกับแม่เลิกกัน แล้วแม่แบบไปอยู่คนเดียว แล้วพ่อไปแต่งงานใหม่ เรื่องมันไม่ใช่แบบนั้นค่ะ แต่จริง ๆ แล้วอะ แม่อะทิ้งพ่อไปค่ะ ไปคบกับผู้ชายอีกคน อืม จากนั้นน่ะ เขาก็กลับมา แต่ตอนกลับมา แม่เริ่มมีอาการแปลก ๆ ในที่สุดคุณยายอะก็พาแม่ไปตรวจ แล้วก็ต้องรักษาตัวอยู่หลายปี อืม มันคือโรคทางจิตเวชค่ะ อืม แต่ทุกอย่างอะมันบอกหมดแล้วนะคะว่า แม่อะปกติแล้ว
ตอนนั้นเป็นช่วงที่แม่เนี่ยเขาก็อยู่ที่บ้านหลังเนี้ยแหละ แล้วเขาก็บอกว่าเหงา ซึ่งตอนนั้นพี่ท็อปอะโตแล้ว โตกว่านับดาว พอท็อปรู้อะว่าแม่เหงา ถึงแม้ว่าจะแทบไม่ได้อยู่ด้วยกันเลย ท็อปก็บอกพ่อว่า เดี๋ยวท็อปอะจะขอไปอยู่กับแม่นะ จะได้ดูแลแม่ด้วย พ่ออะไม่ต้องเป็นห่วง แต่จากนั้นมาอะค่ะ เวลาที่คุณพ่อคุยกับท็อปเนี่ย เอาจริงๆเขาก็จะเล่าเรื่องคุณแม่หลายๆอย่าง แต่ช่วงหลังๆ ช่วงตอนที่ใกล้จะแบบจบรับปริญญา พ่อรู้สึกว่าท็อปดูเศร้าๆ จนในที่สุดท็อปกับพลอยก็เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตค่ะ อืม ซึ่งในครั้งนี้ค่ะ ที่คุณแม่ก็ต้องกลับเข้าไปรักษาตัวอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งวันเวลามันก็ผ่านไปแบบประมาณ2 ปี ทุกอย่างมันก็เริ่มดีขึ้น อืม ตอนนั้นนับดาวกับพ่ออะค่ะ ก็เลยจะไปเยี่ยมคุณแม่ที่บ้าน แต่พอไปถึง ป้านวลเขาก็บอกว่า แม่เนี่ยออกจากบ้านไปแล้ว แล้วก็อาจจะไม่กลับมาอีก ซึ่งเขาบอกว่าให้ป้าเนี่ยอยู่รอทั้งคู่นะ แล้วก็เอาซองเนี้ยฝากให้ ซึ่งในซองค่ะ พอเปิดออกมาเนี่ย มันก็เป็นสมุดค่ะ เป็นเหมือนสมุดโน้ต น่าจะเป็นสมุดที่แม่จดเอาไว้ในช่วงที่เขารักษาตัว อืม มันก็เรียงมาเลยค่ะว่า วันแรกเขารู้สึกยังไง วันนี้เขารู้สึกยังไงแล้ว แต่โดยสรุปเนื้อความค่ะ พอทุกอย่างเหมือนกับคุณแม่เริ่มจะมีสติ เริ่มอาการดีขึ้น ใจความที่มันสรุปได้ในสมุดเล่มนี้ค่ะ มันคือว่า แม่เนี่ย เขาผิดไปแล้ว ซึ่งแม่ไม่รู้ว่า แม่ทำอย่างงั้นน่ะไปได้ยังไง แม่อยากได้ท็อปมาเป็นสามีค่ะ แต่พอท็อปอะไปมีแฟน แม่ก็เลยเล่นของ เพื่อจะให้ท็อปอะมีแค่แม่คนเดียว แต่ในที่สุดอะ เขาก็ไปมีพลอยจนได้ แล้วก็ดูรักกันมากด้วย อืม แม่ก็เลยต้องจัดการเล่นของเพื่อให้พลอยอะมันตายเสีย แต่ทำไมอะมันถึงเอาท็อปไปด้วย แม่ขอโทษนะลูก ส่วนแชมป์ แม่เห็นเขาเป็นตัวแทนของท็อปค่ะ แม่ก็เล่นของใส่แชมป์เหมือนกัน แต่แม่คิดว่ามันคงจะไม่ได้ผล แม่ก็เลย เล่นของใส่นับดาวแทน เพราะถ้านับดาวตายเสีย แชมป์จะได้เป็นของแม่คนเดียว ตอนนี้แม่ไม่รู้ว่าต่อไป แม่จะทำอะไรอีก เพราะฉะนั้นน่ะ จากเนี้ยก็ขอให้แม่อะเป็นเพียงความทรงจำแย่ ๆ ของนับดาว ที่ลูกควรจะลืมนะ แล้วก็ลงว่าขอโทษจากแม่ค่ะ ซึ่งตัวป้านวลเนี่ย เขาก็เล่าให้ฟังว่า ช่วงที่คุณผู้หญิงอะคบกับคุณแชมป์อะ มันมีหลายครั้งมากเลย ที่คุณผู้หญิงเรียกว่าท็อปนะคะ ไม่ได้เรียกว่าแชมป์ค่ะ อืม ครับ ถ้าทุกคนแบบฟังเรื่องเนี้ยค่ะ ทุกคนจะชอบบอกว่า การรับรู้ความจริงมันดีกว่าโง่ใช่ไหมคะ ดีกว่าการถูกหลอกใช่ไหม แต่ตอนเนี้ยความจริงที่พ่อกับนับดาวได้ยินน่ะ เขาควรจะรู้สึกยังไงดีคะ? ตัวน้องเองค่ะ น้องบอกว่าน้องคิดซ้ำ ๆ เลย ไม่รู้เลยว่า มันจะมีความสุขกว่านี้ได้ไหม? เพราะเธอคิดวนหาคำตอบอยู่ตลอดเลยว่า มันเกิดอะไรขึ้น? ถ้าพี่ท็อปไม่ไปอยู่กับแม่ จะดีกว่านี้ไหม? ถ้าเธอไม่เป็นแฟนกับแชมป์ หรือถ้าเธอไม่ไปเที่ยววันนั้น มันจะเปลี่ยนอะไรได้ไหม? อืม จนทุกวันเนี้ยค่ะ นับจากวันที่แม่เธอแบบหายไปเนี่ย มันก็เกือบ 3 ปีแล้ว ซึ่งนับดาวก็ไม่ได้เจอแม่อีกเลย เรียกว่าแม่หายไปเหมือนไม่เคยมีอยู่
ส่วนแชมป์เองค่ะ เขาก็ขี่บิ๊กไบค์ไปชนกับ10 ล้อค่ะ เสียชีวิตคาที่ ครับ เรียกว่า หมดกรรมต่อกัน ส่วนคุณแม่ค่ะ นับดาวก็ขออโหสิกรรมให้ เพราะ ถึงแม้ว่าสุดท้ายคุณแม่จะสำนึกผิด แต่นับดาวก็บอกว่า ก็คงไม่ได้อยากที่จะต้องพบเจอกันอีก แล้วก็ขอฝากถึงคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะว่า ถ้าคุณกำลังท้อแท้ เมื่อได้ฟังเรื่องของนับดาวแล้ว ขอให้มีกำลังใจและสู้ต่อไปนะคะ นับดาวกับคุณพ่อเนี่ย จะคอยเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ เรื่องก็ประมาณนี้ค่ะพี่นัท ครับ อ้อ เอ่อ ชื่อเรื่อง แม่ใจสามซ้ำคุณใส โอ้ ฟังจบแล้วพูดไม่ออกเลยอะ ใช่ค่ะ มันตื้อเนาะ เอ มัน อ จะคิดยังไงดีอะคะ บางคนเนี่ยมันมีเหตุและผลเนาะ แต่แบบเรื่องเนี้ย มันมีเหตุและผลเหรอคะ? จะคิดยังไง? จริง ๆ แล้วผมมองอย่างงี้นะ ค่ะ โอเค เอาความรู้สึกส่วนตัววางไว้ก่อนแล้วกันนะ ค่ะ ขออนุญาตมองแบบเป็นกลางเลยแล้วกันนะ เอาจริง ๆ มาฟังเรื่องเนี้ย ถ้าใช้ความรู้สึกตัดสินน่ะ โอ้โฮ ทำไมแม่เป็นอย่างงี้จังเลยอะ ทำค่ไมะ แม่แบบทำกับ ขอโทษนะ อยากได้ลูกเป็นสามี ใช่ค่ะ แล้วก็แย่งสามีของลูกสาวมาเป็นสามีของตัวเองอีก ใช่ค่ะ ทำของใส่คนนู้นคนนี้ ถ้าเราเชื่อเรื่องนี้นะ แล้ค่วะ ก็ลูกชายตัวเองเสียชีวิต แฟนลูกชายก็เสียชีวิต โอเค มองแบบเป็นกลางแล้วกันนะ ถ้าจับใจความตามเรื่องเล่าของอาจารย์มิ้มเลขศาสตร์อะ แม่มีปัญหาทางจิตครับ เป็นจิตเวชครับ ค่ะ ซึ่งหลาย ๆ ครั้งที่เราพูด หรือว่าผมได้บอกกันไป คือเราตัดเรื่องไสยศาสตร์ออกไปก่อน ถ้าบอกไปตรวจแล้วคุณหมอยืนยันว่าเป็นจิตเวชอะ มันมีโอกาสกลับมาเป็นได้อีกครับ ใช่ค่ะ แล้วสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้น คือมันเป็น เรื่องราวของ เขาเรียกว่าเป็นโรค เป็นโรคนะ ค่ะ ฮอร์โมนในสมองของแม่ หรือว่าในหัวของแม่มันอาจจะไปทางนั้น แต่มันดันไปคาบเกี่ยวกับเรื่องราวของไสยศาสตร์ไง ใช่ค่ะ แล้วแม่ก็มุ่งไปตรงนั้นไง อันนี้ยากเหมือนกันนะ ยากที่จะพูดเหมือนกันนะ ผมเข้าใจคนที่เป็นจิตเวชนะ บางทีเขาอาจจะไม่ได้คิดเหมือนเรา บางทีเขาอาจจะคิดคนละมุมกับเรา แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้น ก็คือเขาต้องรักษา แต่ด้วยความที่โอเคแหละ เลิกกับคุณพ่อไปนะครับ คุณนับดาวก็ไม่อยู่ด้วย แล้วก็อยู่กับลูกชายเขาด้วย ในจิตของเขาอะ เขาอาจจะแบบมีแค่ลูกชายเขาคนเดียวอะ แล้วมันเลยทำให้มันในสมองหรือฮอร์โมนมันทำให้คิดไปแบบนั้นได้ ใช่ค่ะ แต่ในหนึ่งสิ่ง ก็คืออย่างที่บอกไป ก็คือ คุณแม่เป็นจิตเวชด้วย แล้วก็เข้าไปยุ่งกับเรื่องราวของคุณไสยมนต์ดำด้วย มันยิ่งบวกซ้ำไปกันแบบเละเทะหมดเลยอะ ใช่ค่ะ แน่นอนเขาแบบกินของดิบแล้วอะ ไส้หมูดิบ ๆ เอามากิน อื้อฮือ ขอโทษนะ จะอ้วกเอา แล้วก็ยังแบบ มาเจอกับแชมป์ แชมป์ก็เป็นแฟนของนับดาว เราเชใชื่อ่ว่าค่แชะ มป์อะ ไอ้แชมป์เนี่ย โอเค วันนี้เขาเสียไปแล้ว ก็ไม่อยากจะไปแบบนู่นนี่นั่น แต่ว่าผมว่าคุณผู้ฟังตัดสินได้อยู่แล้วอะครับ ผมว่าเขาทำของใส่นับดาวด้วย เขาทำของใส่คุณแม่ด้วย จะด้วยสาเหค่ตุะ อะไรก็แล้วแต่ ไม่รู้เหมือนกัน แต่สุดท้ายคุณแม่ซวยซับซวยซ้อน ขอโทษนะครับ เป็นจิตเวชด้วย เล่นคุณไสยด้วย มาเจอ
ไอ้คนชื่อแชมป์เนี่ยทำของใส่อีก อืม พังเลย ใช่ อะ ค่ะ อืม แต่เอาจริงๆ ถ้าเราเข้าใจคนที่เป็นจิตเวช ผมจะบอกว่าเขาไม่ อารมณ์เขาสวิงมาก เหตุผลเขาไม่มี อืม ใช่ค่ะ มันมีโลกของเขา ใช่ค สิ่ รั ง บ ที่เขาคิดขึ้นมัน อืม มันไม่เหมือนกับที่เราคิดอยู่ ณ ตอนนี้นะ คือผมอยากจะบใชอ่กว่า ค่ะ คืออยากให้คุณผู้ชมมอง 2 ฝั่งแล้วกันนะ มอง 2 ฝั่งแล้วกันว่า เอาจริง ๆ โลกพวกเนี้ยเขาไม่ได้คิดเหมือนพวกเราแน่นอนครับ อืม ค่ะ ถ้าเรามองก็อาจจะเป็นกรรมของเขาก็ได้ครับ ที่ไม่รู้อะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ว่าพอมันผสมกับเรื่องราวพวกนี้ด้วยอะ มันก็มั่วไปหมดเลยครับ แล้วคนที่ต้องมาแบบเจ็บช้ำน้ำใจที่สุด ก็คือครอบครัวแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อก็ดี หรือว่าคุณนับดาวก็ดี แล้วผมเชื่อว่ารวมไปถึงคุณท็อปด้วย แล้วก็คุณพลอยด้วย เข้าใจคุณนับดาวนะ ยังไงเขาก็แม่อะ อืม ใช่ อืม ผมน่าจะสรุปได้ประมาณนี้อะครับ คืออยากให้มองถึง 2 มุมแล้วกัน มุมแรกคืออาการของโรคแล้วกัน อีกมุมหนึ่งคือเรื่องราวของไสยศาสตร์แล้วก็มนต์ดำ อีกมุมหนึ่งก็คือ เนี่ยอย่างที่บอกทุกครั้ง คือสถาบันครอบครัวเป็นสถาบันที่ยิ่งใหญ่นะ คนในคใชรอ่บครัว ค่ะ คนใดคนหนึ่งเป๋ขึ้นมา ทุกอย่างมันพาเสียกระบวนหมดเลยอะ มันทำให้ชีวิต บางทีพังเหมือนกันนะ อืม ใช่ค่ะ อืม แล้วก็ผมเชื่อว่าในการที่คุณแม่เขาเก็บตัวอยู่คนเดียว นู่นนี่นั่นคนเดียว แล้วก็เข้าไปในห้องของคุณท็อปอะ ซึ่งแน่นอนแหละมีทุนเดิมอยู่แล้วว่า จะพูดยังไงดีอะ อยาก อื้อฮือ ขอโทษนะ อยากได้ลูกชายเป็นสามีอะ อืม แล้วพอลูใกช่ค่ชายะ เสียอะ มาเจอแฟนของลูกสาว แล้วหน้าอืม ตาละไม้คล้ายคลึงกับลูกชายตัวเองที่ตัวเองชอบอยู่แล้ว ค่ะ ก็เลยเนี่ยแหละครับ อืม อ้าว ก็ แต่วันนี้ผมเชื่อว่าคุณนับดาว แล้วก็คุณพ่อน่าจะแบบ น่าจะใช้ชีวิตตามปกติแล้ว แต่ใจลึใก ชๆ ข่คองผม่ะ นะ ผมก็อยากให้คุณแม่ไปรักษาให้ถูกต้อง อืม ตามที่เขาจะต้องรักษาอะ ผค่มะ ก็ยังย้ำคำเดิมนะว่า คนที่เป็นจิตเวชอะ เขาคิดไม่เหมือนเรา เขาคิดไม่เหมือนเราแน่นอนครับ 100% เลย ผมกล้ายืนยันเลย อ้าว ขอบคุณอาจารย์มิ้มเลขศาสตร์มากนะครับ ที่ ยินดีค่ะ นำเรื่องนี้มาเล่า เอาจริง ๆ ตอนแรกเราก็แบบ อืม เราก็มีอารมณ์กับเรื่องเล่าเรื่องนี้นะ แต่เรื่องค่เนี้ย ะ คนที่แบบที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นคุณแชมป์ก็ดี ก็วันนี้ก็ไม่อยู่ในโลกใบนี้แล้ว ผมว่าเขาคงจะต้องชดใช้กรรมที่ตัวเองได้ก่อเอาไว้ หรือว่าไปจับผู้หญิงคนนี้ที ผู้หญิงคนนี้ที เพื่อเอาเงินมา อะไรเงี้ยนะ อืม ก็ ค่ะ ก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วกัน แต่ว่าก็อย่างที่บอกคุณนับดาวกับคุณพ่อก็ คงจะต้องใช้ชีวิตต่อจากนี้ไปในเส้นทางของตัวเอง แล้วก็ส่วนคุณแม่ผมก็เชื่อเหลือเกินว่า อยากให้เขาไปหาหมอ ก็ยังยืนยันคำเดิมแล้วกันเนาะ อืม ผ่อนคลายก่อน โอ๊ย อาจารย์มิ้มมาทีไรเครียดทุกทีเลยครับ ดูในช่องแชตสิ ช่องแชตก็ลุกขึ้นยืนฟังกันหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ ผมเข้าใจนะ เข้าใจทุกคนเลย อืม เราฟัง แล้วบางทีเราก็มีอารมณ์เหมือนกันนะ แต่ว่าต้องตั้งสติให้ดี มันต้องดึงตัวเองกลับมาให้ได้ คือต้องมองเหตุและผลจริง ๆ อะครับ มองเหตุและผลจริง ๆ คือไม่ใช่ว่าผมจะตัดสินว่าใครเป็นยังไง หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เอาแค่ในมุมผมแล้วกัน แล้วก็ในมุมที่อยากจะแชร์ให้ทุกคนฟังกัน คือ ในมุมผมเป็นแบบเนี้ย มันควรที่จะต้องแบบ 1 2 3 4 อะไรแบบเนี้ยเนาะ อืม อืม ค่ะ เฮ้ย เต็ม ๆ เลยคืนนี้ เรื่องเล่าดี นี่ ๆ เดี๋ คุ ยว ณ มี เข้มบอกเรื่องเล่าดี ใครนะ พี่เข้ม ๆ คุณเข้ม อื ใช่ ม ทำใจดี ๆ ไว้นะคะ หมายถึงว่าทำใจดี ๆ ไว้ ครับ เออ
อ้าวประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับแล้วก็อาจารย์มิ้มฝากหน่อยไหมครับว่าติดตามอาจารย์มิ้มอะไรยังไงบ้าง? อ๋อ ค่ะ ก็เหมือนเดิม พิมพ์ มิมเลขศาสตร์ค่ะ อืม อืแล้วม ก็เข้ามาพูดคุยกัน เดี๋ยวมีแอดมินคอยตอบนะคะ แต่บางทีก็อาจจะแบบ เอ่อ แอดมินก็ ทำอะไรอยู่นะ? ทำอะไรอยู่? แอดมินทำอะไรอยู่? นั่นน่ะ สิ บางคนบอกว่าแบบ "นึกว่าจะไม่ตอบเสียแล้ว" อ๋อ ตอบค่ะ แต่อพอดีว่าืม แบบ มีแบบ น้องเขาก็ทำนู่นทำนี่ มีตัดคลิป อืแอม ดๆ มินมิม รับหน้าที่ตัดคลิปด้วย ครับ มัน ไฮเทคตรงนั้นแหละค่ะ เออ อืม ครับ เป็นแอดมินที่ตัดคลิปก็เลยมีเวลาน้อยหน่อย อาแจต่ว่าจะไม่ได้ตอบถ้า เนาะ ใช่ ๆ ทุกคนก็ รอสักนิดหนึ่งค่ะ แต่ว่าพยายามจะอ่านทุกข้อความ แล้วก็คิวเดือนเมษายังไม่เต็มนะคะ อืทุกคนม จองกันเข้ามาได้ ครับ นะครอืับ ม อ้าว ฝากติดตามอาจารย์มิ้มเลขศาสตร์ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็คอย่าง่ที่บอกะ ทุกครั้งอาจารย์มากรุงเทพแวะมานะ บิลีฟเฮาส์ ตอนแรกวันเนี้ยจะไปกรุงเทพ คิดอในใจา ว่า อุ๊ย โชคดีจังเลยอยู่ชลบุรี ไม่โอ้โฮ งั้นต้องไปติดบนทางด่วนแน่นอน อืม รถติดค่มาะ กครับ วันนี้รถติดมาก เออ ใช่ นอะืครับ ม อ้าว เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวมีโอกาสได้เจอกัน โอเค อาจารย์มิ้มรักไษด้าเสลุขภยค่าะ พด้วยนะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ นะครับ ขอบคุณพี่นัท แล้วก็ช่อง The Scarry ค่ะ ยินดีที่สุดเลย ขอบพระคุณอาจารย์มิ้มเช่นกันครับ แล้วก็พี่อ้อนรติส่งมาบอกว่า อาจารย์มิ้มตอนฟังกำหมัดไหมคะ? ตอนฟังเหรอคะ? มันมีแต่แบบ ฮะ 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 แต่ต้อง ฮะ ในใจนะ เพราะว่า คือตัว น้องนับดาวที่เล่าอะ คือถ้า ต้องบอกว่าไงดีคะ เราแสดงอาการมากไม่ได้ เพราะว่าบางทีเวลาเขาเล่าอะไรมันก็ จุดจบอะ หรือบทสรุปมันไม่ได้มาก่อนไงคะ อืจะม พยายามตั้งสติเล่า ตั้งสติฟัง อืม ครับ แต่ก็ ฮะ ฮะ เหมือนกันว่าแบบ "นี่มันอะไรวะเนี่ย? เด็กคนหนึ่งเจออะไรแบบนี้วะ อืม มันได้เหรอวะ?" อคืือแบบม เจอหนักขนาดนี้ อืแล้วม พอเขาเล่าจบแล้ว บทสรุปก็คืออยากให้ทุกคนน่ะ คือพูดง่าย ๆ ว่าเรื่องของเขาอะมัน แบบ เขาเรียกว่าไงนะ แย่เหรอ? คือแต่เขาไม่แย่เนาะ งั้นให้เรื่องของเขามันเป็นแบบ Case study ว่า อืเอม อ เรื่องของเราไม่แย่หรอก มีคนแย่กว่าเรา นึกอืม ถึงนับดาวไง อืม แบบนี้ค่ะ อืจะม บอกว่าเป็นน้องที่น่ารักนะ หน้าตาครับ สวยด้วย อารมณ์ดี อืม อืม ส่งกำลังใจให้คุณนับดาวนะ เอาจริง ค่ๆ ผะ มเข้าใจเลยครับ เราส่งกำลังใจให้จริง ๆ ครับ นะครับ แล้วก็ค่ผะ มว่า เขาน่าจะมาย้อนฟังแหละ หรือว่าฟังอยู่ ณ ตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะฟังอยู่นะคะ อืผมม เป็นกำลังใจให้คุณนับดาวจริง ๆ นะ เข้าใจเลยครับ แล้วก็ผมว่าเขาเจอเรื่องหนัก ๆ มาแบบ อื้อฮือ คือคนที่เขากำลังต่อสู้อยู่ด้วยคือใครรู้ไหม? ค่ะ คือแม่ของเขาอะ อืโอ้โม ฮ มันโคตรแบบ อื้อฮือ ไม่รู้จะพูดยจนเรัางไง ต้องเปลี่ยนชื่อเรื่องเลยเนาะ เพราะว่า แต่ว่า ชื่อ ค่ะ อืม ๆ ๆ อ้าว ไม่เป็นไร ค่อยว่ากันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวมีสายของพี่สินอีกนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวต้องเบรกก่อนนะ เดี๋ยวให้พี่สินสายสุดท้ายในค่ำคืนนี้เจิดจ้าช่วงหน้าคนเดียวเลย นี่ ๆ ๆ อันนี้ขอเมาท์นิดหนึ่งได้ไหม? อาจารย์มิอืม ้ม วัคน่นี้ะ นั่งจัดรายการ แล้วก็นั่งคิดอยู่ว่า เฮ้ย วันนี้มี 7 สายเหรอ? เรา เอ๊ บางทีอยากได้เพิ่มมากกว่า 7 สายเหมือนกันนะ แต่อะไรรู้เปล่า? ค่ะ กลัวไม่ไหว กลัวตัวเองไม่ไหวนี่แหละ เออือ ม เดี๋ยวรอวันไหนฟิต ๆ ก่อน เอหนักอ นะคะ เพราะว่าเวลาเราแบบตั้งใจฟัง แล้วตั้งใจฟังทุกสาย เราอืม ต้องไม่ให้แบบทับกันนะ บางทีพอเรื่อง เรื่องนี้จากคนนั้น เรื่องนั้นจากคนนี้ โอ๊ย ยากนะ มินว่ามันต้องตั้งสมาธิเยอะมาก โอ้โฮ อืม ตั้ง ยิ่งอย่างมาเล่าแบบเรื่องราวกับคุณสายมนต์ดำ ต้องตั้งสมาธิเลยครับ เพราะว่าทุกครั้งค่ทะ ี่ฟังเรื่องราวแบบเนี้ย แล้วตอนท้อาืยจะต้องม สรุปนี่ด้วยแบบ อื้อฮือ อืม จะยังไงใช่ ดีอะ จะ มันก็เนาะ อ้าว ก็ไม่เป็นไร ก็สนุกดี ชอบทางนี้ ก็มันเหมือนกับเป็น ที่เราคิดกันมาตั้งแต่ตอนแรก ๆ ครับอาจารย์มิ้มว่า เราคอ่ยะ ากทำรายการที่เกี่ยวกับเรื่องราวของคุณไสยมนต์ดำ ไม่ให้ไปเตือนสติใครหลาย ๆ คนว่า เอาจริง ๆ แล้ว วันนี้คุณอาจจะไม่เชื่อว่าของพวกนี้มีจริง แต่ถ้าวันหนึ่งที่มันมาใกล้ตัวคุณแล้วอะ
อืม ถูกเปล่า? คุณจะได้มีค่วิะ ธีทางแก้ หรือว่าจะได้มีทางออกไม่เอ๊ะ ๆ สักหน่อยก็ยังดีอะ อืม อืม ใช่ค่ะ อืม อ้าว โอเค ขอบคุณอาจารย์มินมากนะ ค่ะ ขอบคุณพี่นัท ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่สวัสะ ดีครับ